예, 오늘 성경 말씀 누가복음 창세기 19장 17절부터 22절까지 읽겠습니다. ครับ วันนี้จะดูในพระคัมภีร์นะครับในปฐมกาลบทที่19นะครับตั้งแต่ข้อที่17จนถึงข้อที่22ครับเมื่อท่านทั้งสองพาเขาออกมาแล้วท่านพูดว่าหนีเอาชีวิตรอดเถิดอย่าเหลียวหลังหรือหยุดณที่ใดในลุ่มน้ำหนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นเจ้าจะเสียชีวิตโลดเรียนท่านทั้งสองว่าอย่าเลยนายดูเถิดผู้รับใช้ของท่านเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านแล้วและท่านได้สำแดงความกรุณาอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชีวิตของข้าพเจ้าจะหนีไปที่เนินเขาไม่ได้เกรงว่าภัยพิบัตินั้นจะตามทันและข้าพเจ้าจะตายเสียดูสิเมืองโน้นอยู่ใกล้พอที่จะหนีไปถึงได้และเป็นเมืองเล็กขอให้ข้าพเจ้าหนีไปที่นั่นเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆแล้วชีวิตของข้าพเจ้าจะรอดทูตสวรรค์พูดกับเขาว่าเราอนุญาตเรื่องนี้คือเราจะไม่ทำลายเมืองที่เจ้าพูดถึงนั้นเสียรีบเถิดหนีไปที่นั่นเพราะเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าเจ้าจะไปถึงที่นั่นฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่าโซอา김기성 목사님은 이제 본래 교도소에서 구원을 받으신 분이 있는데 ก็จะมีอาจารย์ที่ได้รับการชำระบาปที่ในเรือนจำครับ 어떻게 이제 구원을 받았는지 이제 간증을 한 적이 있는데 แล้วอาจารย์คิมกีซองเนี่ยก็เคยได้ให้คำพยานว่าได้รับการชำระบาปยังไง 그 교도소에 이제 가면 이제 대부분이 이제 막 뭐 태국 교도소에 가보니까 막 100명씩 막 뭐 40명씩 50명씩 막 이렇게 같이 자는 방들이 많은데 คือถ้าไปที่เรือนจำประเทศไทยเนี่ยส่วนมากก็จะมีห้องที่นอน40คน50คนหรือว่า100คนอะไรอย่างนี้ก็เยอะครับ 근데 이제 중범죄다 그 중한 죄를 범한 사람들은 독방에 쓰는 경우도 많고요. แต่คนที่ทำโทษหนักเนี่ยคือจะมีหลายคนที่จะอยู่ในห้องขังเดี่ยวครับ 아니면 좀 이제 그 사람들이 좀 변화를 받으면 이제 한 뭐 5명도 살고 10명도 살고 이렇게 좀 방을 이제 바꿔주기도 하는데 หรือว่าถ้าพวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงหน่อยเนี่ยก็จะเปลี่ยนห้องให้เขาเป็นห้องละ5คนหรือ6คนหรืออะไรอย่างนี้บ้างก็มีครับ 이제 그 김기성 목사님은 그 어떻게 해서 교도소에 들어갔냐면 แล้วอย่างอาจารย์คิมกีซองเนี่ยคือได้ไปเรือนจำเข้าไปในเรือนจำก็เพราะว่า 그 ATM 돈을 이제 수거하는 차량을 이제 막 거기 강도짓을 하려고 하다가 사람을 죽여서 이제 교도소에 들어갔습니다. จะไปปล้นรถครับรถของธนาคารที่จะขนย้ายเงินครับแล้วพอจะไปปล้นจนพลาดจนฆ่าคนครับก็เลยถูกขังอยู่ในคุก 그래서 최종 판결에 15년 이제 교도소에 살아야 되는 그런 형을 받았습니다. แล้วได้รับโทษครับโทษสุดท้ายที่ได้รับก็คือต้องจำคุก15ปีครับ 근데 그 교도소에 가니까 แล้วเมื่อเข้าไปในเรือนจำ 자기보다도 더 이제 형을 많이 받고 사람을 더 많이 죽인 사람을 만난 거죠. ก็ได้เจอกับคนที่ได้รับโทษที่สูงกว่าเขาและฆ่าคนมาเยอะกว่าเขาครับ 그 같이 이제 군대 같은 방에 이제 살았던 교도 이제 죄수 한 분을 만났는데
ก็ได้พบกับนักโทษคนหนึ่งครับที่ได้ใช้ห้องเดียวกันครับ 근데 그분은 이제 어떤 죄를 범했냐면 และคนนั้นได้กระทำบาป 이제 군대 생활을 한 2년 6개월 정도 이제 했을 때 ก็คือตอนที่เขาเนี่ยได้อยู่ในทหารได้ประมาณ2 ปี 6 เดือน 이제 6개월만 더 군대 생활하면 제대를 하는데 แล้วเหลืออีกแค่ 6 เดือนครับแล้วก็จะปลดจากทหารครับ 근데 2년 6개월 동안 살면서 많은 그 고통도 어려움도 이제 당하고 이제 6개월만 더 참으면 제대하는데 แล้วในช่วงเวลา2 ปี 6 เดือนครับก็ได้รับความทุกข์ทรมานที่มากมายจริงๆทนอีกแค่ 6 เดือนก็จะปลดแล้วครับ 뭐 고참들한테 진짜 빠따도 많이 맞고 ก็จะถูกพวกรุ่นพี่เนี่ยทุบตีก็เยอะ 또 기합도 많이 받고 แล้วก็จะถูกลงโทษก็เยอะ 근데 이제 이렇게 그냥 제대하는 게 너무 좀 손해 본다는 마음이 들죠. แต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าจบไปอย่างนี้ปลดไปอย่างนี้เนี่ยจะเหมือนรู้สึกขาดทุนครับ 나도 막 쫄병들 많이 때리고 그렇게 제대하고 싶은데 ฉันเองก็อยากจะไปตีพวกรุ่นน้องแบบนี้เหมือนกัน 자기는 แล้วค่อย 너무 ปลด 또 착해가지고 사람을 때릴 줄도 못해. แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนดีจนตีคนก็ไม่ค่อยเป็นครับ 뭐 자기 밑에 사람들 막 기합받치지도 못하고 จะไปลงโทษสั่งทำโทษกับพวกคนที่อยู่ล่างเขาก็ไม่ค่อยได้ 너무 이제 사람이 좋다가 보니까 พอคนดีเกินไป 주위 사람들이 이제 무시를 하는 거죠. คนรอบข้างก็มาดูหมิ่นครับ 이제 왕따를 시키고 แล้วก็เหมือนบูลลี่เขาด้วย 그게 너무 막 그 자기가 억울한 거죠. แล้วเขาก็รู้สึกคือแค้นกับสิ่งนี้ครับ 그래서 어느 날 너무 이제 화가 나가지고 วันหนึ่งก็เลยรู้สึกโมโหมากครับ 이제 보초 나가려면은 총을 이제 가지고 나가는데 แล้วคือตอนที่จะไปเฝ้าเวรเฝ้ายามเนี่ยคือจะต้องพกปืนไปด้วยครับ 그냥 그 총을 들고 막 자동으로 막 갈겨가지고 แต่ก็ได้ถือปืนแล้วก็ยิงปืนนั้นครับ 여러 이제 군인들이 죽었는 거예요. เป็นปืนกลแล้วก็มีทหารมากมายได้ตายที่นั่นครับ 그래가지고 이제 재판이 어떻게 나왔냐면 ก็เลยสุดท้ายได้มีโทษว่า 이제 종신형을 받았어. จำคุกตลอดชีวิต 그러면 사람들이 이제 그 정도로 그 종신형을 받으면 좀 마음이 좀 낮아지고 야 내가 진짜 악한 사람이구나 이런 마음이 좀 들어져야 되는데 ถ้าได้รับโทษขนาดนั้นเนี่ยคนจิตใจของคนก็น่าจะต้องถ่อมลงอ๋อฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย 그러면서 이제 마음을 좀 낮춰야 될 거 아니겠어요? แล้วควรที่จะต้องถ่อมใจลงครับ 근데 군대 자기가 많은 사람을 죽인 살인마는 살인마지만 คือฉันก็เป็นฆาตกรที่ฆ่าคนมากมายในทหาร 근데 이렇게 사람을 죽였다고 이렇게 사람 취급을 안 하는 거야? แต่พอฆ่าคนแบบนี้แล้วไม่เห็นว่าฉันเป็นคนเลยหรือไง 주위 사람들이 살인자라고 너무 이제 막 무시하고 짓밟고 손가락질하고 침뱉고 막 자기를 너무 이제 그렇게 짓밟는 거죠. แล้วคนรอบข้างก็มาเหยียบย่ำและดูหมิ่นและชี้ว่าด่าเขาว่าเป็นฆาตกรมากเลยครับ 이제 그게 너무 화가 나가지고 แล้วเขาก็รู้สึกโมโหกับสิ่งนี้มากค 교도소 รับ 안에서 และตอนที่เขาอยู่ในเรือน 자기를 จำ 무시하는 사람을 또 죽였는 거예요. ก็ฆ่าคนที่มาดูหมิ่นเขาอีกครับ 그래서 또 형을 7년을 더 이제 종신형이었다가 7년을 더 이제 또 형을 또 받은 거죠. คือจากที่ต้องจำคุกตลอดชีวิตก็ได้รับโทษเพิ่มอีกครับจำคุกเพิ่มอีก7 ปี 진짜 이제 그 정도로 받았으면 사람이 좀 마음이 초밀초로 낮아져야 되는데 คือถ้ารับถึงขนาดนี้จริงๆจิตใจของคนมันต้องถ่อมลงมากครับ 그래서 진짜 좀 마음이 좀 낮아져 가지고
แต่จิตใจของเขาก็ถ่อมลงมานิดหนึ่งครับ 그래서 나중에 이제 그 형이 줄여줬어요. จนสุดท้ายคือก็ลดโทษให้เขาครับ 몇 년을 살고 이제 교도소에 나왔냐면 จนจะต้องอยู่ในเรือนจำกี่ปี 나중에 ครับ 그 27년형을 또 이제 좀 줄여져 가지고 받았는데 คือลดให้จนเหลือ 27 ปีครับได้จำคุกอยู่ในเรือนจำ27 ปีแล้วออกมา 이제 그러면서 이제 구원을 받고 แล้วก็ได้รับการชำระบาป 그래서 이제 그분이 이제 김기성 그 목사님한테 전도를 했다는 거죠. และคนนี้ครับที่ได้เผยแพร่กับอาจารย์คิมกีซองครับ 그분을 통해서 이제 김기성 목사가 이제 구원을 받고 โดยผ่านทางคนนี้อาจารย์คิมกีซองได้รับการชำระบาป 김기성 목사님은 얼마큼 교도소에 살았냐면 แล้วอย่างอาจารย์คิมกีซองได้อยู่ในเรือนจ 16년을 살았어요. ำ16 ปีครับ 그러니까 자기를 전도한 사람은 몇 년 살았어요? คือคนที่เผยแพร่ให้เขาอยู่ในคุกกี่ปีนะครับ 27년. 27 ปี 그리고 이분은 이제 김기성 목사님은 16년. และอย่างอาจารย์คิมกีซอง16 ปีครับ 이제 하여튼 구원을 받고 두 분 다 이제 교도에서 나왔는데 ยังไงก็ตามครับเมื่อได้รับการชำระบาปทั้งสองท่านก็ได้ออกมาจากเรือนจ 김기성 목사님은 이제 교도소에 나와서 한박교회에 이제서 이제 훈련을 받는데 ำหลังจากที่อาจารย์คิมกีซองได้ออกมาจากเรือนจำก็ได้รับการฝึกที่โบสถ์ฮันบัตครับ 처음에 이제 훈련을 받을 때 어떤 때는 사실 그렇잖아요. 우리 교인은 이렇게 훈련을 받을 때 청소도 하고 뭐 그릇도 씻기도 닦고 그렇잖아요. คือบางทีตอนที่เราได้รับการฝึกใช่ไหมครับในคริสตจักรก็บางทีก็จะทำความสะอาดบ้าง หรือว่าจะไปเช็ดจานล้างจานบ้างถูกไหมครับ 근데 그 김기성 목사님은 이야, 내가 교도소 나와서 야 화장실 청소를 한다. อย่างอาจารย์คิมกีซองรู้สึกว่าฉันได้ออกมาจากเรือนจำแล้วได้ทำความสะอาดห้องน้ำ 너무 감사한 거예요. รู้สึกขอบคุณมากเลย 야, 내가 만약에 구원을 안 받았다면 ถ้าฉันไม่ได้รับการชำระบาป 지금도 교도소에 있겠지. ณตอนนี้เองฉันก็คงอยู่ในเรือนจ 또 구원을 안 받고 교도소에서 출소를 했다면 ำแล้วถ้าได้ออกมาจากคุกในสภาพที่ยังไม่ได้รับการชำระบาป 친구들 만나서 여전히 술 먹고 또 강도짓 할 텐데 คงจะไปเจอกับเพื่อนแล้วก็ไปดื่มเหล้าเหมือนเดิมแล้วไปปล้นเหมือนเดิม 야, 내가 구원을 받고 교회 안에 있다는 게 너무 감사한 거죠. แต่การที่ฉันได้รับการชำระบาปและอยู่ในโบสถ์มันรู้สึกขอบคุณมากเลย 뭘 해도 감사한 거예요. ทำอะไรก็รู้สึกขอบคุณค 뭐 รับ 청소를 해도 감사하고 ทำความสะอาดก็รู้สึกขอบคุณ 뭐 그릇을 닦아도 감사하고 จะเช็ดจานก็รู้สึกขอบคุณ 뭐 화장실 청소를 해도 감사하고 หรือว่าจะทำความสะอาดห้องน้ำก็ขอบคุณ 근데 어느 날 자기를 전도한 그 형제님을 만나고 싶은 거예요. แล้ววันหนึ่งคือเขาก็อยากจะไปเจอกับบราเดอร์ที่มาเผยแพร่ให้เขาครับ 그래서 전화를 한번 했다는 거죠. แล้ววันหนึ่งก็ได้โทรไปหาบราเดอร์คนนั้น 그랬더니 그 형제님은 전화를 받자마자 막 야 이 새끼야 나한테 왜 전화야 전화하지 마 하고 막 욕을 하더래요. แต่อย่างบราเดอร์คนนั้นพอรับสายโทรศัพท์ปุ๊บก็ว่าด่าทันทีครับไอ้นี่มันโทรมาหาฉันทำไมไม่ต้องโทร 난 너 같은 놈 보기도 싫어. ฉันไม่อยากจะเห็นคนอย่างแก 난 교회도 싫어. ฉันไม่ชอบโบสถ์ด้วย 왜 그러십니까? อ้าวเป็นอะไรหรอครับ 아니 내가 아무리 살인마라 해도 ไม่ว่าฉันจะเป็นฆาตกร 내가 교도소 나오면 그래도 사람들이 나를 사람 취급을 해줘야 되는데 ถ้าฉันออกมาจากเรือนจำคนก็ต้องคิดว่าฉันเป็นมนุษย์ธรรมดาสิ 내가 교회 갔는데 แต่พอฉันไปโบสถ์ 나한테 청소나 시키고 สั่งให้ฉันทำความสะอาด 내가 교도소에서 그렇게 사는 것이 지겨운데 내가 밖에 나와서도 청소나 해야 돼? ฉันอยู่ในเรือนจำรู้สึกเบื่อที่ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วออกมาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ทำความสะอาดอีกเหรอ 그런 교회는 더 이상 나가기 싫어. คิดจากแบบนี้ฉันไม่อยากจะไปอีกแล้ว 나 교회 나오라고 말하지 마. อย่าบอกให้ฉันไปโบสถ์เด็ดขาด 똑같이 구원을 받았고
ได้รับการชำระบาปเหมือนกัน 사람을 죽인 진짜 살인마인데 แล้วก็เป็นฆาตกรที่ฆ่าคนครับ 하여튼 하나님의 은혜로 진짜 교도소에 나왔잖아요. ยังไงก็ตามครับคือเขาได้ออกมาจากเรือนจำด้วยพระคุณของพระเจ้า 진짜 교도소에 평생을 살아야 되는데 จริงๆเขาต้องอยู่ในเรือนจำตลอดชีวิตครับ 하나님이 진짜 은혜를 베풀어서 형을 줄여서 교도소에 나오게 했는데 แต่พระเจ้าทรงอวยพระพรได้ลดโทษให้เขาแล้วจนออกมาจากคุกครับ 여전히 어떤 마음이 있어요. แต่ยังมีจิตใจแบบไหนครับ 내가 뭐 사람 죽였다고 사람들이 나를 그렇게 무시할 수 있어? แค่ฉันฆ่าคนแล้วผู้คนมาดูหมิ่นฉันแบบนี้ได้ยังไง 군대에서도 왜 사고를 쳤어요? คือเขาได้ก่ออุบัติก็คือก่ออาชญากรรมในทหารเพราะอะไรครับ 주위 사람들이 자기를 무시한다는 생각. เพราะความคิดที่ว่าคนรอบข้างดูหมิ่นเขา 왜 나를 무시하는 거야? ดูหมิ่นฉันทำไม 나를 왜 왕따를 시키는 거야? ทำไมต้องมาบูลลี่ฉัน 그것 때문에 화가 나가지고 เพราะสิ่งนี้ครับเขาก็เลยโมโห 총기를 난사하고 여러 사람을 죽여놓고 จนยิงปืนรัวครับจนฆ่าคนไปหลายคน 교도소 가서도 แล้วเข้าไปในคุกครับ 왜 주위 사람들이 나를 무시하는 거야? ทำไมคนรอบข้างถึงดูหมิ่นฉัน 그래서 또 교도소에 가서 사람을 또 죽여놓고 แล้วเข้าไปในเรือนจำและฆ่าคนอีกครับ 근데 교도소 나왔는데 และออกมา 또 어떤 생각을 못 버립니까? แล้วยังทิ้งความคิดอะไรไม่ได้ครับ 아이 내가 살인마라고 청소를 안 시키고 แค่ฉันเป็นฆาตกรแล้วมาสั่งให้ฉันทำความสะอาด 나는 이렇게 나를 무시하는 교회 더 이상 나오기 싫어. ฉันไม่อยากจะมาคริสตจักรที่ดูหมิ่นฉันแบบนี้ 똑같이 화장실 청소해도 ต่อให้ทำความสะอาดห้องน้ำเหมือนกัน 한 사람은 감사한 마음으로 청소할 수 있고요. คนหนึ่งสามารถทำความสะอาดด้วยใจขอบคุณ 또 한 사람은 และอีกคนหนึ่ง 어떤 마음입니까? มีจิตใจยังไงครับ 내가 청소나 해야 될 사람이야? ฉันเป็นคนที่จะต้องมาทำความสะอาดหรือไง 난 이런 거 싫어. ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้ 더 이상 나한테 교회 나오라고 말하면 너 죽일 거야. ถ้าบอกฉันให้ไปโบสถ์ฉันจะฆ่าแก 그 분한 마음이 마음에 가득 차 있는 거예요. มีจิตใจที่โกรธแค้นเต็มอยู่ในใจครับ 무시당하는 거 그렇게 싫은 거죠. ไม่ชอบที่ถูกดูหมิ่นขนาดนั้นครับ 사람들이 자기를 짓밟는 것 같은 생각. คือความคิดที่คนคิดว่าฉันกำลังถูกดูหมิ่นเหยียบย่ 그게 너무 고통스러워 가지고 ำรู้สึกทุกข์มากกับสิ่งนี้ครับ 막 화가 또 막 머리 끝까지 막 복받쳐 올라오는 거예요. จนความโกรธเนี่ยมันขึ้นไปถึงหัวครับ 자, 오늘 이제 제가 이 룻에 대한 얘기를 읽었는데요. วันนี้ผมได้อ่านในพระคำของเรื่องของโลดครับ 어느 날 천사들이 룻에게 찾아왔잖아요. วันหนึ่งทูตสวรรค์ได้มาหาโลดครับ 이 소돔과 고모라 성을 하나님이 멸하기로 작정했다. พระเจ้าตัดสินใจว่าจะทำลายเมืองโสโดมและโกโมรา 롯도 소돔과 고모라 성에 살고 있는 사람이었기 때문에 โลดเองก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองโสโดมและโกโมรา 롯도 불타 죽어야 될 사람인데 โลดเองก็จะต้องเป็นคนที่ถูกเผาตายครับ 왜 지금 천사를 보냈습니까? แล้วทำไมถึงส่งทูตสวรรค์ไปครับ 아브라함을 생각해 가지고 เพราะนึกถึงอับราฮัมครับ 지금 롯에게 살 수 있는 기회를 준 거죠. ก็เลยได้ให้โอกาสที่จะให้โลดได้มีชีวิตครับ 아브라함 아니었으면 ถ้าไม่ใช่เพราะอับราฮัม 소돔성을 멸망을 시킬 때 롯도 그냥 타버려야 될 사람인 거예요. ตอนที่ทำลายเมืองโสโดมเนี่ยจริงๆโลดจะต้องเป็นคนที่ก็คือจะต้องโดนเผาตายไปแล้วครับ 근데 천사를 하나님이 보내가지고 แต่พระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ไป 야 너 하나님이 너를 은혜를 베푸신다. นี่เธอพระเจ้ากำลังอวยพระพรเธออยู่นะ 너 빨리 이 소돔성에 나와가지고 เธอรีบออกมาจากเมืองโสโดม 산으로 도망가라. และหนีขึ้นไปบนภูเขา 산에 네가 도착하기 전까지는 이 소돔성을 불태우지 않겠다.
จนกว่าเธอจะไปถึงภูเขานั้นฉันจะไม่เผาเมืองโสโดมนี้ 그러면 어떻게 해야 되겠습니까? งั้นจะต้องทำไงครับ 감사합니다. ขอบคุณมากครับ 나에게 이런 은혜를 베풀어 주셔서 감사합니다. โอ้ยพระพรกับผมขนาดนี้ขอบคุณมากเลยครับ 그리고 막 산으로 달려가야 될 텐데 แล้วก็จะต้องรีบวิ่งไปขึ้นไปบนเขาครับ 아니 산이 좀 높았는지 좀 멀었는지 모르겠어요. ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขานั้นสูงหรือว่ามันอยู่ไกลยังไงครับ 도시 산을 이렇게 보다가 พอโลดมองไปที่เขา 저기는 너무 멀어요. แต่ว่าที่นั่นมันไกลเกินไป 저기까지 어떻게 달려갑니까? จะไปถึงที่นั่นได้ยังไง 아니 거기 가기 전에 조그마한 저 소알 저기로 가면 안 되겠습니까? ก่อนจะไปถึงที่นั่นเนี่ยไปเมืองตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยคือเมืองโสอาได้ไหม 분명히 하나님 천사가 어디로 가라고 그랬습니까? คือความจึงรับทูตของพระเจ้าบอกให้ไปไหนครับ 자 다시 여러분도 함께 읽어보겠습니다. ครับทุกท่านเองก็ลองอ่านดูนะครับ 자 17절 여러분 함께 같이 읽겠습니다. เราจะลองอ่านในข้อที่17ร่วมกันนะครับ1 2 3เมื่อท่านทั้งสองพาเขาออกมาแล้วท่านพูดว่าหนีเอาชีวิตรอดเถิดอย่าเหลียวหลังหรือหยุดหน้าที่ใดในลุ่มน้ำหนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นเจ้าจะเสียชีวิต 빨리 도망가라. รีบหนีไป 좀 힘들다고 좀 머뭇머뭇거리고 좀 쉬지는 말아라. ต่อให้เหนื่อยอย่าหยุดหรือว่าอย่าพัก 빨리 도망가면 네가 멸망을 당하지 않을 거야. ถ้าเธอรีบหนีไปเธอจะไม่ได้รับภัยเหล่านี้ 그런데 롯의 마음은 뭐예요? แต่จิตใจของโลดเป็นไงครับ 꼭 그렇게 뭐 도망가야 되겠습니까? มันจะต้องหนีไปถึงขนาดนี้เลยเหรอ 도망간다는 것은 막 다리야 나 살려라 하고 막 온 힘을 다 써가지고 도망가야 되잖아요. จริงๆการหนีก็คือมันต้องวิ่งหนีก็คือหนีเอาชีวิตรอดก็ต้องวิ่งเต็มที่ครับ 아니 여러분 쓰나미가 와가지고 여러분 집이 막 무너지려고 하는데 ถ้าสมมติว่าสึนามิมาแล้วกำลังจะทำลายบ้านของทุกท่าน 천천히 걸어갑니까? จะเดินไปช้าๆหรอครับ 있는 힘을 다해서 막 달려가야 되잖아요. คงจะต้องวิ่งทุ่มหมดทุ่มทั้งตัวครับ 지금 도망가라는 얘기가 그런 의미가 있는데 ตอนนี้คำว่าหนีมันมีความหมายแบบนี้ครับ 너 힘들다고 좀 머물러 있지 마. ถึงเธอจะเหนื่อยอย่าหยุดนะ 네 힘껏 죽을 힘을 다 써가지고 저 먼 산으로 도망가라. เธอจะต้องหนีเต็มที่ของเธอจนคิดว่าจะตายหนีไปถึงเขานั้นให้ได้นะ 근데 이 롯이 어떤 마음이 들었어요? แต่โลดมีจิตใจแบบไหนครับ 꼭 그렇게 도망가야 됩니까? มันจะต้องหนีขนาดนั้นเลยเหรอ 저 먼 데까지 가야 되겠습니까? มันจะต้องหนีไปถึงที่ไกลอย่างนั้นเลยเหรอ 자 그러면서 뭐라고 그랬어요? แล้วพูดว่าอะไรครับ 자 20절에 보면 ถ้าดูในข้อที่20นะครับ 함께 읽겠습니다. เราจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3ดูสิเมืองโน้นอยู่ใกล้พอที่จะหนีไปถึงได้ และเป็นเมืองเล็กขอให้ข้าพเจ้าหนีไปที่นั่น เมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆแล้วชีวิตของข้าพเจ้าจะรอด 저 먼 산은 너무 멀잖아요. เพราะเขานั้นที่มันอยู่ไกลมันไกลเกินไป 조그마한 저 산, 조그마한 산, 작은 거 있는데 มันจะมีเนินเล็กๆที่อยู่ตรงนี้ 소알이라는 뜻은 뭐냐면 โซอาแปลว่า 작은 것. เล็กครับ 저 멀리 큰 산까지 가는 너무 힘들어요. ถ้าไปที่เขาที่โน่นที่ไกลเนี่ยมันเหนื่อยเกินไป 또 너무 커요. แล้วมันก็ใหญ่เกินไป 저기까지 어떻게 올라가요? จะขึ้นไปถึงนั่นได้ยังไง 너무 힘들어요. มันเหนื่อยมากเกินไป 여기 가까이 있는 거, ที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ย 이 작은 거, ที่มันเล็กๆเนี่ย 작은 거 올라가려니까 별로 힘도 안 들잖아요. พอจะขึ้นไปที่เล็กๆ มันก็ไม่เหนื่อยครับ 그 소알로 가서 피하면 안 되겠습니까? ไปที่โซอานั้นหลบไม่ได้เหรอ
소알에 들어가면 เมื่อเข้าไปที่โสอา 생명이 보존될 거라고 믿었던 거죠. เชื่อว่าแล้วชีวิตจะรอดครับ 하도 이제 부탁을 하고 간곡하게 막 말을 하니까 พอขอร้อนวิงวอนอ้อนวอน 네 소원이 그렇다면 ถ้าเธอต้องการอย่างนั้น 그래 네 소원대로 해라. โอเคงั้นก็ทำตามที่เธอต้องการเถอะ 그 소알로 들어가 이제 노시 들어간 사이에 ในช่วงเวลาที่โลดเข้าไปที่โสอา 그때 하나님이 어떻게 했어요? ตอนนั้นพระเจ้าทำยังไงครับ 소돔을 불태워 버렸는 거예요. ได้เผาเมืองโสโดมครับ 만약에 조금만 늦게 나왔으면 ถ้าออกมาช้ากว่านี้นิดหนึ่ง 롯도 죽었어요. โลดเองก็ต้องตายครับ 롯의 아내도 죽었어요. แล้วภรรยาของโลดก็ต้องตาย 자기 딸들도 다 죽었을 텐데 แล้วพวกลูกๆของเขาเองก็ต้องตาย 그때 또 천사가 뭘 부탁해 한 게 하나 있었습니까? แล้วณตอนนั้นมีสิ่งที่ทูตสวรรค์มาขออีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ 소돔과 고모라에 불탈 때 ตอนที่เมืองโสโดมและโกโมรากำลังเผาไหม้ 제발 뒤를 돌아보지 말아라. อย่าเหลียวหลังมอง 앞에만 보고 달려가. มองแต่ข้างหน้าแล้ววิ่งไป 뒤를 돌아보면 죽는다. ถ้าเธอเหลียวหลังมองเธอตาย 천사들이 또 식구들에게 간곡하게 부탁을 했습니다. ทูตสวรรค์ได้ขอร้องกับครอบครัวของโลดครับ 롯은 소알을 향해서 막 달려가고 있는데 และโลดกำลังวิ่งไปสู่เมืองโสอา 롯의 아내는 และภรรยาของโลด 저 소돔성이 우리 집 좋은 거 타는 거야? อ้าวเมืองโสโดมบ้านของเราที่ดีๆนั้นกำลังไหม้เหรอเนี่ย 저거 타면 어떡해? ถ้าไหม้จะทำยังไง 집에 좋은 거 많이 있는데 저거 다 타면 어떡해? ที่บ้านก็มีของดีๆเยอะแยะเลยถ้ามันไหม้หมดจะทำยังไง 도망가는 앞만 보고 가야 되는데 หนีจริงๆต้องมองแต่ข้างหน้าแล้วหนีครับ 뒤를 돌아보니까 แต่พอเหลียวหลังมอง 빨리 뛸 수 있어요? จะวิ่งเร็วได้ไหมครับ 왜 지금 앞을 보고 망가지 못하고 뒤를 봅니까? ทำไมมองข้างหน้าหนีไปไม่ได้ต้องมองข้างหลังล่ะครับ 에? ครับ 야, 소돔성 너무 아까워. โอ้ยเมืองโสโดมน่าเสียดายมาก 나 เลย 거기 더 오래오래 살고 싶은데 ฉันอยากจะอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน 왜 그 소돔성을 멸망을 시키는 ๆ 거야? แล้วทำไมต้องมาทำลายเมืองโสโดมนี้ด้วย 하나님 앞에 진짜 소돔성이 멸망을 당하는 거에 대해서 뭐 마음에 미련이 여전히 남아 있는 거죠. กับการที่เมืองโสโดมถูกทำลายเนี่ยคือในใจยังมีเยื่อใยอยู่ครับ 왜 하나님 꼭 소돔을 멸망을 시켜야 됩니까? ทำไมพระเจ้าต้องทำลายเมืองโสโด 아유 มเหร 우리 อเนี่ย 집도 거기 있는데 บ้านฉันก็อยู่ที่นั่น 왜 우리 집을 불태웁니까? ทำไมต้องเผาบ้านฉัน 집이 불탔더라도 ต่อให้บ้านถูกเผา 내가 살았으면 됐잖아요. เรารอดก็จบไม่พอไม่ใช่หรอครับ 안 그래? ไม่ใช่หรอครับ 하나님이 은혜를 베풀어 주지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้อวยพระพร 노세 식구들 다 불타버려야 되는데 ครอบครัวของโลดจะต้องถูกเผาตายหมดครับ 노세 아내는 어떤 마음이에요? แต่ภรรยาของโลดมีใจยังไง 자기를 살려준 거에 대한 감사합니까? รู้สึกขอบคุณที่ไว้ได้ให้เขารอดหรือเปล่าครับ 별로 감사한 마음 없는 거라 ไม่ค่อยมีใจที่รู้สึกขอบคุณครับ 뒤를 돌아봤다는 건 뭡니까? ที่เหลียวหลังมองคือหมายความว่าอะไรครับ 왜 내 재산 집을 불태웁니까? ทำไมต้องมาเผาบ้านฉัน 내가 좋아하는 거 왜 다 불태웁니까? ทำไมต้องมาเผาสิ่งที่ฉันชอบทั้งหมดเลย 뭐가 더 커요? อะไรใหญ่กว่าครับ 원망이 더 큰 거라 มีความไม่พอใจใหญ่กว่า 구원을 받았는데 ได้รับการชำระบาป 왜 어렵게 살아야 됩니까? ทำไมต้องใช้ชีวิตลำบากล่ะ 많은 사람들이 구원 받은 것 자체에 대한 감사한 마음은 별로 없고 คนมากมายไม่ค่อยมีความขอบคุณที่ได้รับการชำระบาป 언제까지 이렇게 가난하게 살아야 됩니까? จะต้องใช้ชีวิตไปอย่างยากจนแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ 마음에 뭐가 더 많은 거예요? ในใจมีอะไรมากกว่าครับ 원망이 더 많은 거죠. มีคำบ่นมากกว่า 자, 여기 성경에서 ในพระคัมภีร์นี้
자, 여기에 이름 26절에 보니까 เมื่อดูในข้อที่ 26 ครับ 다시 함께 읽겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3ส่วนภรรยาของโลดผู้อยู่ข้างโลดหลังโลดเดี๋ยวกลับไปมองดูนางจึงกลายเป็นเสาเกลือไป 롯의 아내는 뒤를 쳐다봐가지고 ภรรยาของโลดเนี่ยเหลียวหลังมอง 어떻게 된 거예요? แล้วเป็นยังไงครับ 소돔 기둥이 되어버렸어요. กลายเป็นเสาเกลือครับ 죽었다는 얘기죠. คือหมายความว่าตายครับ 왜 롯의 아내가 죽습니까? ทำไมภรรยาของโลดถึงตายครับ 하나님, 나를 살려줘서 감사합니다. พระเจ้าขอบคุณที่ช่วยฉัน 저 산까지 도망가는데 힘들어도 ต่อให้ไปถึงเขานั้นและเหนื่อย 감사합니다. รู้สึกขอบคุณมากเลย 그리고 막 앞만 보고 달려갔다면 และถ้ามองแค่ข้างหน้าและหนีไป 롯의 아내가 죽었겠어요? ภรรยาของโลดจะตายไหมครับ 안 죽었을 겁니다. ก็คงไม่ตายครับ 근데 자꾸 뒤를 보았다는 것은 แต่ที่บอกว่าเหลียวหลังมองเรื่อย 그래도 소돔성이 살 때가 좋았는데 ๆ แต่อย่างน้อยตอนที่อยู่เมืองโสโดมมันก็ยังดีกว่า 그때 소돔성의 집 참 좋았는데 อ๋อตอนนั้นบ้านที่เมืองโสโดมดีมากเลย 왜 하나님 그 집까지 불태웁니까? แต่ทำไมพระเจ้าต้องเผาบ้านนี้ด้วย 꼭 이렇게 해야 됩니까? มันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ 구원을 받은 거에 대한 감사한 마음보다도 มากกว่าความขอบคุณที่ได้รับความรอด 뭐가 더 컸어요? อะไรใหญ่กว่าครับ 육체에 어려움 당하는 거 ที่ได้รับความยากลำบากทางร่างกาย 그게 싫은 거예요. ไม่ชอบครับ 많은 그리스도인들의 문제가 뭡니까? ปัญหาของคริสเตียนมากมายคืออะไรครับ 구원받은 거에 대한 감사한 마음이 커버리면 ถ้ามีความขอบคุณที่ได้รับการชำระบาปใหญ่ 조금 어려운 거, ที่ยากลำบากนิดนึง 뭐 다른 사람한테 무시당한 거, หรือที่ถูกคนอื่นดูหมิ่นหน่อย 그게 뭐가 문제가 되겠습니까? มันจะเป็นปัญหาอะไรล่ะครับ 근데 언제 사람이 원망이 찾아오겠습니까? แต่เมื่อไหร่ที่จะมีคนจะมีคำบ่นความไม่พอใจครับ 아무리 뭐 구원이 좋다 해도 내가 이렇게 무시를 당하면서 내가 여기 교회 있어야 됩니까? ไม่ว่าการชำระบาปจะดีขนาดไหนแต่ฉันต้องมาอยู่แบบนี้โดนดูหมิ่นแบบนี้หรือไง 내가 오늘 아침에는 가만히 일어나고 생각해봤어. วันนี้ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาแล้วลองคิดดูครับ 우리 교회에 있다가 떠난 사람들을 한번 생각해봐요. ลองนึกถึงคนที่อยู่ในคริสตจักรและจากไป 제일 먼저 생각나는 사람은 누구냐면 คนแรกที่ผมนึกถึงก็คือ 액능. เอกหนึ่งครับ 여기는 액삼이 우리 교회 지금 남아있는 ตอน 사람. นี้ที่เหลืออยู่มีเอกสามใช่ไหมครับ 액능. แต่เอกหนึ่งครับ 그 아들이요. ลูกของเขา 그 깹도하는 단계들 핸드폰을 훔쳐가지고 เขาขโมยมือถือของนักศึกษาที่มาเก็บตัวครับ 진짜 핸드폰을 잊어버렸다고 하는 사람이 매일 나오는데요. คือจะมีนักศึกษาที่บอกว่าทำมือถือหายเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเลยครับ 한 10대는 없어진 것 같아요. คือน่าจะหายไป10เครื่องได้มั้ง 진짜 ครับ 좋은 아이폰. คืออย่าง iPhone ดีๆครับ 아니 그런 거 막 훔쳐가지고 แล้วก็ไปขโมย 야 이거 누가 훔치는 거야? ตกลงใครขโมยกันแน่ 그거 นี่ 막 잡아내기가 무척 힘든데 แล้วการหาตัวคนขโมยมันยากมากครับ 이거 누가 어떻게 도둑질을 하는 거야 이거 ใครขโมยอะไรยังไง 한 แบบ 대도 ไหนเนี่ย 아니고 ไม่ใช่เรื่องเดียวด้วยครับ 매일 이 핸드폰이 잊어버려지는 거예요. แต่คนทำมือถือหายมีทุกวันเลยครับ 근데 나중에 แล้วตอนหลัง 핸드폰을 어디다가 숨겼느냐 เขาไปซ่อนมือถือไว้ที่ 화장실 여기 위에 천장 구멍 떨어져 가지고 전기 보는 거기 안쪽에 숨겨놓은 거예요. คือในห้องน้ำมันจะมีเพดานครับเพดานที่มันจะมีรูที่เขาจะหย่อนสายไฟหรือว่าพวกสายลงมาครับแล้วเขาก็จะซ่อนไปด้านในตรงรูนั้นครับ
또 어디다가 숨겨놓은 줄 알아요? แล้วเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนอีกรู้ไหมครับ 이 우리 지금 버스 คือในรถบัสเรา 버스 밑창 คือด้านใต้รถบัสครับ 거기다가 숨겨 ไปซ่อนไว้ตรงนั้น 그게 이제 액전사 그 아들 넝배우가 그렇게 도둑질을 한 게 나중에 잡혔어요. ตอนหลังก็คือลูกของเอกและน้องเบลชื่อน้องเบลนั้นก็คือขโมยโดนจับได้ครับ 그래서 진짜 막 교제해서 복음도 전하고 ตอนนั้นก็ได้สามีทำกับเขาและเผยแพร่ข่าวประเสริฐกับเขา 그래서 이제 좀 좋아진다 싶어가지고 แล้วเขาก็ดีขึ้นครับ 그를 농카이로 보내는 거예요. ก็เลยส่งเอกไปที่หนองคายครับ 전도사로 이제 보냈는데 ส่งไปเป็นผู้รับใช้ 아니 거기서 이제 몇 개월 지났는데 소식이 들려오는 게 พอไปที่นั่นได้ไม่กี่เดือนก็ได้ยินข่าวก็คือข่าวมันก็เริ่มได้ยินมาครับ 아들도 간음한다고 하고 บอกว่าลูกชายก็ล่วงประเวณี 아버지도 간음한다고 คุ 하고 ณพ่อเองก็ล่วงประเวณี 골치 아픈 거예요. แล้วก็รู้สึกปวดหัวมากเลยครับ 이걸 어떻게 해결하나. จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดี 그래서 나중에는 안 되겠다. ตอนหลังก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วแหละ 그 액을 방콕으로 불러가지고 เรียกเอกกลับมาที่กรุงเทพ 좀 훈련을 좀 시켜가지고 แล้วฝึกเขาหน่อย 다시 보내야 되겠다. แล้วค่อยส่งกลับไปดีกว่า 그렇게 생각하고 불렀는데 คือคิดแบบนี้ครับก็เลยเรียกเขามา 지금도 이제 기억해요. ตอนนี้เองก็ยังจำได้นะครับ 그 콩겐 어디 CLF 한다고 이제 거기 디저트를 얻어가지고 ตอนนั้นคือเราจัดงานที่ขอนแก่นครับ 거기 갔었는데 แล้วไปที่นั่น 거기 갔다가 이제 삐약 장로님이 돈까지 더 주고 그랬는데 돈 받아가지고 도망가 버렸어요. คือไปถึงที่นั่นผมถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคือผู้ปกครองเปียกเนี่ยก็ได้ให้เงินกับเขาด้วยครับอุตส่าห์ได้ให้เงินเป็นค่ารถหรืออะไรพวกเนี้ยครับแต่เขาก็รับเงินนั้นแล้วหนีไปเลยครับ 자, 진짜 우리가 내가 그리스도인이 아니고 교회가 아니라면 ถ้าผมไม่ใช่คริสเตียนและถ้าไม่ใช่เป็นคริสเตียน 그 아들은 교도소에서 한 10년을 살 만큼 도둑질을 많이 한 거예요. คือจริงๆลูกของเขาเนี่ยขโมยเยอะมากก็คือจะต้องเอาเขาไปติดคุกเนี่ยมากกว่า10 ปีครับ 왜 제가 그걸 아냐면 ผมรู้ได้เพราะว่า 쏨밭이 얼마 전에 도망갔죠. เมื่อไม่นานมานี้สมบัติหนีไปใช่ไหมครับ 쏨밭이 어떻게 살았느냐면 แล้วสมบัติใช้ชีวิตมาอย่างไงรู้ไหมครับ 그 누나가 있었어요. คือจริงๆสมบัติมีพี่สาวครับ 누나가 당구장을 하는데 แล้วพี่สาวเนี่ยทำก็คือทำร้านสนุกครับ 동생이 하루 종일 방에 있는다는 거죠. แล้วเขาก็มาบอกว่าน้องเขาเนี่ยคืออยู่ในห้องทั้งวันเลยครับ 뭐 하냐면 하루 종일 마약만 한다는 거죠. แล้วทำอะไรครับเสพแต่ยาทั้งวันเลยครับ 막 그 동생을 어떻게 해야 될지 모른다고 하길래 แล้วเขาก็มาพูดว่าไม่รู้จะทำยังไงกับน้องดี 그런 그 동생 쏨밭을 교회 데리고 와가지고 แล้วเขาก็เลยพาน้องที่ชั่วสมบัตินี้มาที่โบสถ์ครับ 성경도 가르치고 แล้วสอนทั้งพระคัมภีร์ 좀 이제 변화가 됐다고 생각을 해서 แล้วพอเห็นเขาก็รู้สึกว่าอ๋อเขาได้เปลี่ยนแปลง 어느 แล้ว 날 그 우리 교회 떡집 하는 형제가 있어가지고 คือจริงๆที่คริสตจักรเราครับมีบราเดอร์ที่ทำร้านขนมต๊อกครับ 거기다가 취업을 시켜줬어요. ก็เลยเหมือนให้เขาได้ไปทำงานกับบราเดอร์คนนั้นค 근데 รับ 떡집이요.แล้ว 새벽 한 3시, 4시에 일어나야 되거든요. แต่ร้านขนมต๊อกเนี่ยคือเขาทำงานกันก็คือต้องตื่นมาประมาณตีสามตีสี่ 매일 마약하는 사람이 คนที่เคยเสพยามาทุกวันค 아침 รับ 일찍 일어나는 게 그렇게 힘든 거예요. การจะตื่นเช้ามันเหนื่อยมากมันยากมากครับ 거기 얼마 일을 하다가 พอทำงานที่นั่นได้ไม่นานครับ 도망가 버렸는 เขา 거예요. ก็หนีไปเลยครับ 그러다 나중에 이제 어떻게 알고 보니까 แล้วตอนหลังมารู้ครับ 핸드폰 파는 가게에서 뭐 일을 한다고 하길래 เขาทำงานอยู่ในร้านขายมือถือครับ 근데 나중에 그 거기 있는 핸드폰을 하나 훔쳐가지고
แล้ววันหนึ่งเขาก็ขโมยมือถือในร้านเครื่องหนึ่ง 그때 그 가격이 4,000바트밖에 안 되는 가격이었는데 คือความจริงราคามือถือเครื่องนั้นเนี่ยประมาณไม่ถึง 4,000 บาทมั้งครับ 그 문제 때문에 แต่เพราะปัญหานี้ครับ 경찰에 잡혀가지고 ถูกตำรวจจับ 교도소 얼마 살은 줄 압니까? แล้วติดคุกกี่ปีรู้ไหมครับ 1년 2개월 살았어요. 1 ปี 2 เดือนครับ 그러면 농배우 같으면은 จริงๆ ถ้าอย่างน้องเบลเนี่ย 우리가 그냥 경찰에 신고했다면 ถ้าเราไปแจ้งตำรวจปุ๊บ 10년 정도 살 만큼 핸드폰을 많이 훔쳤어요. เขาขโมยมือถือเยอะมากจนจะต้องเข้าติดคุกเนี่ยประมาณ 10 ปีครับ 그거 모든 거 다 용서해주고 แต่เราให้อภัยเขาทั้งหมด 전도사로 세워졌는데 แล้วตั้งให้เป็นผู้เผยแพร่ 왜 도망갔겠어요? แต่ทำไมถึงหนีไปล่ะครับ 먹고 사는 게 좀 힘들기는 힘들어요. คือจริงๆ การใช้ชีวิตกินอยู่ลำบากครับ 그게 싫은 거예요. เขาไม่ชอบสิ่งนี้ครับ 쏨밭도 왜 도망가는 줄 압니까? แล้วสมบัติเองทำไมถึงหนีไปรู้ไหมครับ 그 후로 1년 6개월 살아가지고 1년 2개월 교도 살아가지고 ก็อยู่ในเรือนจำเป็นเวลา1 ปี 2 เดือนครับ 야 너 이제 좀 정신 차리고 นี่เธอตั้งสติได้แล้วนะ 다시 떡집에 가서 일을 해라. แล้วไปทำงานร้านขนมตอกดีกว่า 그 떡집에 가서 좀 일을 하다가 เขาก็เลยไปร้านขนมต๊อกครับ แล้วไปทำงานสักพักหนึ่ง 또 도망가가지고 แล้วก็หนีอีกครับ 또 핸드폰을 훔쳐가지고 แล้วก็ขโมยมือถืออีก 또 잡혔는 거예요. แล้วถูกจับอีก 만약에 그때 우리가 보증을 안 써줬으면 ถ้าตอนนั้นเราไม่ได้เขียนใบรับรองครับ 10년 살 만큼 범죄를 했는데 เขาทำผิดถึงกับจะต้องติดคุก10 ปีครับ 그때 우리가 보증을 써줘가지고 แต่ตอนนั้นเราเขียนใบรับรองครับ 교도소 안 갔는 거예요. ก็เลยไม่ได้เข้าคุกครับ 그러면 여기 와서 ถ้าอย่างนั้นมาอยู่ที่นี่ 좀 힘들어도 ต่อให้เหนื่อย 좀 참으면 되잖아요. ก็น่าจะอดทนครับ 근데 그거 참아요, 못 참아요? แต่เขาทนไหมครับ 무시당하는 거 어려움을 참아요, 못 참아요? ที่ถูกดูหมิ่นนิดนึงทนไหมครับทนได้ไหมครับ 왜 사람들이 도둑질을 하는 줄 압니까? ทำไมคนถึงขโมยรู้ไหมครับ 노가대 일을 하려고 해서 돈 벌으려면 ถ้าจะทำงานกรรมกรและหาเงิน 한 달 벌어도 못 버는 돈을 เงินที่ต้องทำงานอย่างนี้หาทั้งเดือนครับ 한 번 도둑질하면 10,000원도 더 얻을 수 있잖아요. แต่แค่ขโมยครั้งเดียวครับ ได้เงินอาจจะได้เงินมากกว่า10,000 บาทครับ 자, 도둑질하는 사람들의 특징이 뭐라고요? คือลักษณะพิเศษของคนที่ขโมยคืออะไรค 조금 รับ 더 편한 것만 생각하는 거라. คิดถึงแต่อยากจะสบายขึ้นนิดหนึ่ง 거기에 이제 몸이 배어버렸어요. แล้วร่างกายเนี่ยมันเคยชินกับสิ่งนั้นไปแล้วครับ 쉽게 편하게만 사는 것이 몸에 배어가지고 คือร่างกายมันเคยชินกับการใช้ชีวิตง่ายๆ สบายๆไปครับ 조금 어려운 거 안 พอเจออะไรลำบากนิดหนึ่ง 하려고 하는 거예요. ไม่คิดจะท 자, 지금 제가 무슨 얘기하고 있습니까? ำตอนนี้ผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ครับ 하나님의 천사가 나타나가지고 ทูตของพระเจ้าปรากฏครับ 산으로 도망가라. หนีไปที่เขาโน้นสิ 도망가다가 จากที่หนีไป 머무르지도 말고 อย่าหยุด 뒤도 쳐다보지도 말고 และอย่าเหลียวหลังมอง 도망가면 ถ้าหนีไป 안전할 거다. แล้วจะปลอดภัย 그렇게 분명히 천사가 얘기했습니다. ทูตสวรรค์พูดอย่างนี้อย่างชัดเจนครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 구원을 받고 ได้รับการชำระบาป 교회에 와서 살잖아요. และเข้ามาอาศัยในโบสถ์ 어떤 때는 물질적으로 어려워요. บางทีลำบาก 또 ด้านทรัพย์สิน 교회에 오면은 사람들이 또 잘못하면 책망도 하고 แล้วพอมาโบสถ์ถ้าเราทำอะไรผิดนิด 좀 นึง 더 คนก็จะตักเตือนว่า 일어나면 뭐 늦게 일어나면 책망도 하고 แล้วบางทีเราตื่นสายนิดนึงก็จะตักเตือนแล้ว 그런 ว่า 게 싫어가지고 ไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับ 세상을 쳐다보는 거예요. ก็เลยกลับไปมองโลกครับ 내가 교회 안 나오면 ถ้าฉันไม่มาโบสถ์ 내가 도둑질을 하든지 간음을 하든지 ฉันจะขโมยหรือล่วงประเวณี 누가 한 말하고 จะ 하나? มีใครมาว่าล่ะ 나 그렇게 살고 싶다 이 말이죠. พูดง่ายๆว่าฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ 자, 교회를 떠나는 사람들의 대부분이 뭡니까? คนส่วนใหญ่ที่ออกจากโบสถ์คืออะไรครับ
좀 편하게 살고 싶은 거. ไอ้แกใช้ชีวิตสบายนิดหนึ่ง 세상 사람들이 부러운 거예요. อิจฉาคนทางโลก 아, ครั 저 บ 사람들은 집 가지고 있고, คนเหล่านั้นมีบ้าน 늦게 잘 수도 있고, นอนตื่นสายก็ 뭐 ได้ 간음도 할 수 있고. ล่วงปืนนี้ก็ยังได้ 근데 왜 여기 와서 내가 이런 간섭받고 저런 간섭받고 내가 왜 이렇게 살 바라가 뭐가 있나? แต่ทำไมฉันมาที่นี่แล้วได้รับการก้าวไก่แบบโน้นแบบนี้ทำไมต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ย 그리고 자꾸 세상을 쳐다봐요. แล้วจะชอบมองโลกเรื่อยๆครับทางโลก 뚜도 왜 도망갑니까? ตัวเองทำไมถึงหนีไปครับ 간섭받는 거 싫은 거예요. ไม่อยากจะถูกก้าวไก่ครับ 세상이 편한 거예요. โลกสบายครับ 그러면 거기 가면 누구도 뭐라고 하는 데가 없잖아요. ถ้าไปที่นั่นแล้วจะไม่มีใครมาว่าครับ 자, 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 하나님의 전사는 노색에 뭐라고 말했습니까? ทูตของพระเจ้าได้บอกกับโลดว่าอะไรครับ 저 산으로 도망가라. หนีไปที่เขาโน้นสิ 도망갈 때 머무르지도 말고 빨리 도망가라. และตอนที่หนีไปอย่าหยุดหรืออย่าพักเลย 근데 롯이 어디를 자기가 선택했습니까? แต่โลดได้ไปเลือกที่ไหนครับ 소알. โซอา 자기가 가기 편한 곳. ที่ตัวเองไปสบาย 아무 누구도 간섭받지 않는 곳. ที่ไม่มีใครจะมาก้าวไก่ได้ 거기 가면 안전할 거라고 믿었습니다. เชื่อว่าถ้าไปที่นั่นแล้วจะปลอดภัย 내가 이렇게 사는 거 뭐가 잘못됐냐? ฉันใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหน 그게 옳다고 믿기 때문에 เพราะเชื่อว่ามันถูกต้อง 자기가 소아를 선택하는 거예요. ตัวเองก็เลยเลือกเมืองโซอา 거기 가면 편하고 ถ้าไปที่นั่น 거기 แล้วส 가면 บาย 힘들지도 않고 ไปที่นั่นแล้วจะไม่เหนื่อย 아이 거기 진짜 아름다운 곳이야. ที่นั่นเป็นที่ที่งดงามมาก 자기가 편해서 선택한 소알이었습니다. ๆ เป็นโซอาที่เขาคิดว่าสบายและเลือกครับ 근데 여기서 뭐라고 그랬어요? แต่ในนี้ได้บอกว่าอะไรครับ 소알에서 얼마 살지도 못해요. อยู่ในเมืองโซอาก็ไม่นานครับ 자, 30절을 봐봐요. ดูในข้อที่30นะครับ 함께 읽겠습니다. เราจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3โลดก็ออกจากเมืองโซอาและขึ้นไปอาศัยอยู่บนเนินเขากับบุตรหญิง2 คนของตน เพราะเขากลัวที่จะอยู่ในเมืองโซอาเขาจึงเข้าไปอยู่ในถ้ำกับบุตรหญิง2 คนของเขา 아니 자기가 좋아서 소알을 선택해서 갔잖아요. เขาชอบและเขาเลือกที่จะเข้าไปในเมืองโซอาเอง 근데 여기서 중요한 건 뭐예요? แต่สิ่งที่สำคัญอย่างนี้คืออะไรครับ 거기 가가지고 뭐라고 했냐면 ไปที่นั่นและในนี้บอกบันทึกว่า 두려웠다고 성경이 기록했는데 พระคัมภีร์บันทึกว่ากลัวครับ 아사이유 본넌 여기는 왜 태국말에 그런 말이 없어요? 아 여기 프로 카오 꿀로라고 있네요. ในนี้มีเขียนว่าเพราะเขากลัวนะครับ 아니 지가 좋다고 해서 갔는데 เขาชอบและไปครับ 이 두려움은 어디서 왔습니까? แต่ความกลัวนี้มันมาจากไหนล่ะครับ 다르게 말한다면 ถ้าพูดอีกแบบหนึ่ง 하나님의 천사가 가라고 하는 산으로 갔다면 ถ้าขึ้นไปบนเขาที่พระเจ้าหรือทูตของพระเจ้าบอกให้ไป 두려움이 있어요? จะมีความกลัวไหมครับ 원망이 หรือ 있어요? จะมีคำบ่นไหมครับ 근데 이 두려움은 왜 온 거예요? แต่ความกลัวนี้มันมาจากไหนล่ะครับ 원망은 왜 온 거예요? ความไม่พอใจมันมาจากไหนล่ะครับ 지가 편한 곳을 선택해서 가니까 เขาเลือกที่เขารู้สึกว่าสบายและไปเอง 두려움이 온 거 아닙니까? ก็เลยมีความกลัวเข้ามาครับ 여러분 마음에 ในจิตใจของทุกท่าน 원망이나 두려움, 슬픔이 왜 옵니까? ความไม่พอใจความเศร้าความกลัวมันมาเพราะอะไรครับ 하나님 말씀대로 안 가고 ไม่ไปตามพระคำของพระเจ้า 자기 생각대로 가는 거라. และไปตามความคิดของตัวเองครับ 진짜 농배우가 그렇게 도둑질을 할 때 ตอนที่น้องเบลขโมยถึงขนาดนี้ 몇 번 그 애한테 얘기했어요. ผมบอกกับเอกอยู่หลายครั้งครับ 좀 농배우 좀 때려라, 좀 때려. นี่เธอไม่ตีน้องเบลหน่อยเหรอ 절대로 못 때리는 거예요. แต่เขาไม่ตีเด็ดขาดครับ 아니 그게 사랑이 아니다. นั่นไม่ใช่ความรักนะ
진짜 한번 때려야 된다. จริงๆเธอจะต้องลองตีสักครั้ง 근데 이걸 못해요. แต่เขาทำอันนี้ไม่ได้ครับ 자기가 때리려면 자기가 벌벌벌 떠는 거죠. พอเขาจะตีเขาจะสั่นกลัวไปเองครับ 많은 사람들이 하나님 말씀을 그대로 믿는 게 아니라 คือคนมากมายไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าตรงๆครับ 자기 생각대로 자기가 좋은 곳을 선택해서 가는 거예요. แต่เขาทำตามความคิดเรื่องในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีและไปครับ 자, 이 30절을 제가 다시 오늘 아침에 읽으면서 ในวันนี้ตอนเช้าผมได้อ่านในข้อที่30อีกครั้งหนึ่ง 이 두려움이 왜 왔어요? ความกลัวนี้มันมาจากไหนครับ 원망이 왜 뭡니까? ความไม่พอใจมันมาเพราะอะไรครับ 자, 조금 전에 제가 예를 들었을 때 무슨 예를 들었습니까? เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ยกตัวอย่างถึงอะไรครับ 김기성 목사님을 전도해 준 그 사람 คนนั้นที่ได้เผยแพร่กับอาจารย์คิมกีซอง 아니 군대에서 자기 주위 사람들이 자기를 무시한다고 พอในทหารคนรอบข้างดูหมิ่นเขาหน่อย 아니 군대에서 빠따 맞고 기합 받는 것은 그냥 그것은 하루 생활의 기본이에요. จริงๆในทหารเนี่ยการถูกลงโทษโดนตีเนี่ยมันเป็นชีวิตประจำวันในทหารครับ 다 그렇게 기합 받고 그렇게 맞고 그렇게 생활하는 건데 ทุกคนก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ครับโดนตีโดนลงโทษแล้วใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 그게 무시당한다고 생각해가지고 แต่คิดว่าฉันกำลังถูกดูหมิ่น 막 총을 빼가지고 막 난사를 막 그냥 막 사람들이 있는데 막 갈겨버린 거죠. ก็เลยหยิบปืนมายิงรัวใส่ผู้คนที่ผู้คนอยู่ครับ 그렇게 죽여놓고도 ฆ่าคนไปอย่างนั้น 교도소에 가서 ตอนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำ 또 사람을 또 죽였는 거예요. เขาไปฆ่าคนอีกครับ 그래서 27년을 교도소 생활을 하고 จนสุดท้ายอยู่ในเรือนจำ27 ปี 나왔으면 และออกมาอย่างนั้น 화장실 청소에 시켜줘도 감사한 마음으로 하면 될 텐데 ต่อให้บอกให้ทำความสะอาดห้องน้ำก็น่าจะทำด้วยความขอบคุณ 내가 교도소 출신이라고 이런 것만 시키죠? ฉันมาจากเรือนจำก็เลยสั่งอะไรแต่ฉันแบบนี้ใช่ไหม 왜 난 무시합니까? ทำไมดูหมิ่นฉัน 아니 교회가 사랑이 있어야 되는데 나를 이렇게 무시하는가? คริสตจักรก็ต้องมีความรักสิมาดูหมิ่นฉันอย่างนี้ได้ยังไง 난 그래서 교회 싫어요. ฉันก็เลยไม่ชอบ 나는 더 이상 교회 있기 싫어요. ฉันไม่อยากจะอยู่ในโบสถ์แล้ว 야, 내가 예수님 아니었으면 ถ้าไม่ใช่พระเยซู 소돔성에서 그렇게 불타야 되는데 ฉันจะต้องไม่ตายในเมืองโสโดมอย่างนี้ 자 지금 노세 마음에 두려움이 왜 생겼습니까? ตอนนี้ในจิตใจของโลดมันเกิดความกลัวเพราะอะไรครับ 아브라함이 아니었다면 ถ้าไม่ใช่เพราะอับราฮัม 자기가 어떻게 됐습니까? แล้วตัวเองจะเป็นยังไงครับ 불타야 되는데 จะต้องไม่ตายครับ 아브라함 때문에 살았다. แต่ฉันรอดเพราะอับราฮัม 그러면 소돔성에 나와가지고 ถ้าอย่างนั้นก็จะออกมาจากเมืองโสโดม 소알에 가야 될 게 아니고 มันไม่ใช่ต้องไปโสอาครับ 누구를 찾아가야 되겠어요? แต่ต้องไปหาใครครับ 에? 누구 찾아가야 ต้อง 되겠어요? ไปหาใครครับ 아브라함. อับราฮัมครับ 아브라함. 삼촌 때문에 내가 살았어. อ๋ออับราฮัมเพราะคุณลุงผมก็เลยรอดมา 삼촌 내 뭐라도 시키면 내가 할게. ลุงจะสั่งอะไรฉันจะทำหมดเลย 내가 뭐 삼촌 집에서 청소를 하라고 해도 감사하지. ต่อให้ฉันต้องทำความสะอาดในบ้านของคุณลุงฉันก็รู้สึกขอบคุณ 내가 전에 거만했어. ก่อนหน้านี้ฉันเย่อหยิ่งจองหอง 아니 มากเล 그때 ย 삼촌 목자하고 우리 목자하고 다퉈가지고 그때 내가 거만하게 삼촌을 떠나갔는데 ตอนนั้นคนเลี้ยงแกะของฉันกับคนเลี้ยงแกะของคุณลุงทะเลาะกันแล้วตอนฉันก็ได้จากคุณลุงไปอย่างเย่อหยิ่งจองหอง 그때 내가 떠나지 말고 말았어야 ตอนนั้น 되는데 ฉันไม่น่าจากคุณลุงไปเลย 소돔성이 너무 아름답고 농사짓기 좋아가지고 แต่เห็นว่าเมืองโสโดมมันสวยงามงดงามมากและเหมาะกับการทำไร่ไถนา 내가 거기를 소돔성으로 갔는데 ฉันก็เลยไปที่เมืองโสโดม 지금 후회해요. ตอนนี้ฉันเสียใจ 내가 มากเล 진짜 ย 어리석었어요. ฉันนี่มันโง่จริง 딸을 용서해 주세요. ๆอภัยให้ฉันด้วย 그리고 누구 품으로 돌아가야 됩니까? แล้วจะต้องกลับไปในอ้อมอกของใครครับ 아브라함 품으로. ในอ้อมอกของอับราฮัม 근데 아브라함 밑에 사는 거 싫은 거예요. แต่ไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อับราฮัม 내 인생 내 거야.
ชีวิตของฉันก็เป็นของฉัน 나도 내 주인처럼 살고 싶어. ฉันเองก็อยากจะใช้ชีวิตเป็นเจ้านาย 나는 여기서 소아래에서 나와가지고 ออกมาจากโซอา 어디로 가야 된다고 생각했냐면 ผมคิดว่าจะต้องไปที่ไหนครับ 아브라함을 찾아가야 된다고 생각합니다. ผมคิดว่าจะต้องไปหาอับราฮัม 근데 여기서 뭐라고 말했어요? แต่ในนี้ได้บอกว่าอะไรครับ 자, 30절 가겠습니다. ในข้อที่ 30 ครับโลดก็ 자, 여기 뭐라, 아니, 자, 31절. ในข้อที่ 31 นะครับ 아니, 30절에서 그 두 딸과 뭘로, 어디에 들어갔어요? ในข้อที่ 30 นะครับ คือเขาได้ออกจากเมืองโซอาและเข้าไปที่ไหนครับ 굴로 들어갔어요. ในถ้ำครับ 왜 굴로 들어갑니까? ทำไมต้องเข้าไปในถ้ำครับ 거기 가면 더 안전하겠지. ถ้าเข้าไปในนั้นจะปลอดภัยกว่า 소알보다는 더 안전하겠지. คงจะปลอดภัยกว่าโซอา 소알은 산보다도 더 안전하다고 해서 소알로 갔는데 คิดว่าโซอาเนี่ยคือปลอดภัยกว่าเขาก็เลยเข้าไปในเมืองโซอา 근데 이제 또 뭐라고 말합니까? แต่ตอนนี้พูดว่าอะไรอีกครับ 아, 지가 소알을 거기 가면 편하고 안전할 것 같아서 지가 선택한 길인데 คือเป็นทางที่เขาเลือกเองครับ ถ้าไปที่นั่นแล้วจะปลอดภัยและดีกว่า 이제 소알이 사는 게 두려워가지고 แต่ตอนนี้รู้สึกกลัวที่จะไปอาศัยในเมืองโซอา 어디로 갑니까? และไปที่ไหนครับ 굴로 갔어요. ไปในถ้ 굴이 캄캄하니까 ำแล้วพอถ้ำมันมืดมาก 근데 거기 누구하고 같이 들어간 거예요? แล้วเข้าไปในถ้ำกับใครครับ 두 딸하고 같이 들어갔는데 กับลูกสาว2 คน 딸들이 어떤 생각을 했어요? ลูกสาวคิดยังไงครับ 야, 우리 주위에 남자들 한 사람도 없는데 นี่รอบข้างเราก็ไม่มีผู้ชายสักคนเลย 언제 시집 가냐? แล้วจะได้แต่งงานเมื่อไหร่ 언제 시집 가가지고 아이를 낳냐? จะได้แต่งงานเมื่อไหร่แล้วจะมีลูกเมื่อไหร่เนี่ย 남자들 없잖아. ไม่เห็นมีผู้ชายเลย 야, 좋은 생각이 났다. เฮ้ยมีความคิดที่ดีและ 우리 아버지한테 술을 먹여가지고 ไปกล่อมเหล้ากับคุณพ่อดีกว่า 우리 아버지를 간음하자. แล้วไปล่วงประเวณีกับคุณพ่อดีกว่า 또 두 딸이 ก็คือลูกสาว2 คน 노색에 술을 먹여가지고 ก็ให้โลดดื่มเหล้า 두 딸이 아버지를 간음했는 거예요. ลูกสาว2 คนไปล่วงประเวณีกับคุณพ่อครับ 근데 오늘 제가 더 얘기하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมจะพูดอีกในวันนี้ก็คือ 여기에 이런 말이 있어요. ในนี้จะมีคำอย่างนี้ครับ 35절. ในข้อที่ 35 นางทั้งสองจึงให้บิดาของเขาดื่มเหล้าองุ่นในคืนนั้นด้วย น้องก็ไปนอนกับท่าน ท่านก็ไม่ทราบว่านางมานอนด้วยเมื่อไหร่ และลุกขึ้นไปเมื่อไหร่ 노시 자기 딸이 술을 먹여가지고 자기를 간음하는데 คือลูกสาวของโลดได้มาให้เขาดื่มเหล้าและล่วงประเวณีกับเขา 그걸 간음하는 것을 깨달았어요? 못 깨달았어요? แต่รู้สึกตัวไหมครับที่เขามาล่วงประเวณี 깨닫지 못했대요. บอกว่าไม่รู้สึกครับ 자, 이게 뭘 말하고 있습니까? นี่กำลังหมายถึงอะไรอยู่ครับ 자, 제가 오늘 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ 로마서 8장 13절에 이런 말씀이 있어요. ในโรมบทที่8ข้อที่13จะมีคำอย่างนี้ครับ 함께 읽겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านร่วมกันนะครับ 육신대로 살면 반드시 죽는다 그랬어요. บอกว่าดำเนินชีวิตฝ่ายเนื้อหนังแล้วท่านจะต้องตาย 육신의 편한 것만을 위해서 산다면 ถ้าใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนังอย่างเดียว 반드시 죽는다. จะต้องตายครับ 그걸 믿으면 ถ้าเชื่อสิ่งนี้ 하나님 앞에 돌아올 텐데 ก็คงจะกลับมาหาพระเจ้า 왜 사람들이 하나님을 떠나가겠습니까? ทำไมผู้คนถึงจากพระเจ้าไปล่ะครับ 왜 교회를 떠나가겠습니까? ทำไมถึงจากโบสถ์ไปล่ะครับ 교회 살으면 โอ้ยถ้าอาศัยในโบสถ์ 맨날 책망받고 ก็ต้องโดนตักเตือนทุกวัน 무시당하고 ถูกดูหมิ่น 청소나 하고 แล้วก็ต้องทำความ 내 สะอาด 맘대로 못 일어나고 แล้วตื่นตามใจก็ไม่ได้ 늦게 일어난다고 뭐라고 하고 พอตื่นสายหน่อยก็ว่า 밥 늦게도 못 먹고 จะกินข้าวช้าก็ไม่ได้ 시간 맞춰서 먹어야 되고 ต้องกินตรงตามเวลาหรือไง
내 육신대로 살면 ถ้าใช้ชีวิตตามเนื้อหนัง 반드시 죽는다. จะตายแน่ครับ 믿어요, 안 믿어요? เชื่ออย่างนี้ไหมครับ 롯은 자기 육신대로 가잖아요. โลดเนี่ยไปตามร่างกายเนื้อหนังของตัวเองครับ 하나님의 천사가 와가지고 เมื่อทูตของพระเจ้ามาครับ 저 산으로 도망가라. หนีไปที่เขาโน้นสิ 도망가면 될 것 아닙니까? แค่หนีไปครับ 그러면 자기 아내 죽었겠습니까? ถ้าอย่างนั้นภรรยาเขาจะตายไหมครับ 아니 산으로 도망갔다면 ถ้าหนีไปบนเขา 자기 딸한테 간음 당했겠습니까? งั้นจะถูกลูกสาวตัวเองล่วงโปรยหนีไหมครับ 왜 간음 당합니까? ทำไมถึงถูกล่วงโปรยหนี 왜 ล่ะครับ 아내가 죽습니까? ทำไมภรรยาถึงตายล่ะครับ 이 말씀 안 믿는 거라. ไม่เชื่อพระคำนี้ครับ 많은 사람들이요. คนมากมาย 육신이 편한 것만 좋아하는 거라. ชอบแต่ความสบายของเนื้อหนังครับ 좀 간섭받으면 พอถูกก้าวไก่นิดหนึ่ง 아, 나 교회 나오기 싫어요. เฮ้ยฉันไม่อยากจะมาโบสถ์แล้ว 롯은 뭘 지금 비유하고 있습니까? ตอนนี้โลดกำลังอุปมาถึงอะไรอยู่ครับ 하나님 말씀을 버려버리고 ได้ทิ้งพระคำของพระเจ้า 자기 육신의 편한 곳을 가잖아요. แล้วไปตามความสบายของเนื้อหนังครับ 분명히 산으로 가라고 했는데 ทั้งที่บอกให้ไปบนเขา 소알이 낫다고 생각해가지고 แต่คิดว่าโซอาดีกว่าครับ 소알을 선택해서 갔어요. ก็เลยเลือกไปที่โซอาครับ 아니 소알에 거기서 편하게 행복하게 살아야 되는데 ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่โซอาสิครับ 좀 살다가 แต่ไปอยู่นิดนึง 두려우니까 พอรู้สึกกลัว 아 소알에서 더 이상 못 살겠다. อ๋ออยู่ที่โซอาไม่ไหวแล้ว 아 저 굴 속에 들어가면 더 편하겠다. ถ้าเข้าไปในถ้ำคงจะสบายกว่า 왜 간음을 당했습니까? ทำไมถึงถูกล่วงโปรยนีครับ 자기 생각 믿었잖아요. เชื่อความคิดของตัวเองครับ 하나님이 산으로 가라고 그랬으면 เมื่อพระเจ้าบอกว่าให้ไปบนเขา 산으로 가면 안전했을 텐데 ถ้าไปบนเขาคงจะปลอดภัยครับ 왜 아내가 죽습니까? ทำไมภรรยาต้องตายครับ 왜 딸한테 간음을 당합니까? ทำไมถูกลูกสาวข่มขืนล่ะ 지 ครับ 육신의 편한 대로 간 거예요. เขาไปตามความสบายของเนื้อหนังตัวเองครับ 그것이 자기 영혼을 죽이고 있습니다. สิ่งนั้นกำลังฆ่าจิตวิญญาณของตัวเองอยู่ครับ 근데 이걸 깨닫지 못하는 겁니다. แต่กลับไม่เข้าใจในสิ่งนี้ครับ 많은 사람들이 คนมากมาย 자기 생각을 믿고 살지 ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อความคิดของตัวเองครับ 그 육신에 자기 좀 편하고 자기가 좀 높임 받고 이걸 위해서 살고 있는데 ใช้ชีวิตอยู่ในเนื้อหนังนี้ครับ ที่ตัวเองสบายหน่อย 그것이 뭘 해요? สิ่งนี้ทำอะไรครับ 자기를 멸망으로 끌고 가고 있습니다. กำลังลากตัวเขาไปสู่ความพินาศความ 그걸 ตายครับ 분명히 깨닫는다면 ถ้าเข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจน 빨리 일어나 가지고 จะตื่นขึ้นมาอย่างเร็ว 아브라함한테 가면 และถ้าไปหาอับราฮัม 안전하게 살 수 있었을 텐데 ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยได้ครับ 지금 롯이 술 취해 버리고 แต่ตอนนี้โลดเมาเหล้า 그 상태에 있으니까 และพออยู่ในสภาพนี้ 딸이 지금 간음해도 ตอนนี้ถึงลูกสาวจะล่วงโปรยนี 딸이 간음하는 줄도 몰라요. ก็เลยไม่รู้ตัวว่าลูกสาวล่วงโปรยนีครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 사단이 우리를 간음하고 있습니다. มารกำลังล่วงโปรยนีกับเรา 우리를 더럽히고 있는데 กำลังทำให้เราสกปรกครับ 이게 감각이 안 되는 거예요. แต่เราไม่รู้สึกครับ 그러니까 뭐 이렇게 사는데 뭐가 잘못됐습니까? ก็เลยคิดว่าใช้ชีวิตแบบนี้มันผิดตรงไหน 아이 우리 저 소돔에 있는 우리 집 타는데 นี่บ้านฉันที่ในเมืองโสดมก็ไม่อยู่นะ 왜 이렇게 뒤를 돌아보는 แล้ว 거 ที่เหลียวหลังกลับไปมอง 뭐가 잘못됐습니까? มันผิดตรงไหน 만약에 노세 안 해도 ถ้าสมมติว่าภรรยาของโลดเอง 하나님의 천사가 말한 대로 ตามที่ทูตของพระเจ้าได้พูด 야 너 앞만 보고 가라. เธอมองแต่ข้างหน้าและเดินไปอย่างเดียว 절대 뒤로 쳐다보지 말아라. อย่าเหลียวหลังเด็ดขาด 롯의 아내가 하나님의 말씀이 그 마음에 있었다면 และถ้าภรรยาของโลดมีพระคำของพระเจ้าอยู่ในใจของเขา 뒤를 쳐다볼 수 없었을 것입니다. ก็คงจะไม่สามารถเหลียวหลังมองดูได้ครับ 왜 롯의 아내가 죽습니까? ทำไมภรรยาของโลดถึงตายครับ 쳐다보지 말라 해도 ต่อให้บอกว่าอย่ามอง 뭐 저 한번 쳐다본다고 해서 แต่มองครั้งเดียว 내가 죽겠나? ฉันจะตายหรือไง 자기
자기 육신의 생각을 믿었는 거예요. เชื่อความคิดทางเนื้อหนังตัวเอ 그 งครับ 육신의 생각은 반드시 그를 죽인다고 했습니다. ได้บอกว่าความคิดทางเนื้อหนังเนี่ยจะฆ่าเขาอย่างแน่นอนครับ 나는 아브라함이 진짜 어리석다는 게 뭐냐면 ที่ผมคิดว่าอับราฮัมโง่มาก 자기 아내 죽었을 때 ๆเมื่อผมคิดว่าโลดโง่มากๆก็คือตอนที่ภรรยาของเขาตาย 야, 내가 육신의 생각 믿고 살다가 อ๋อฉันเชื่อความคิดทางเนื้อหนัง 아내가 ภรร 죽었구나. ยาก็เลยตายนี่เอง 육신의 생각 이게 진짜 지겹다. ความคิดทางเนื้อหนังนี่ฉันเบื่อหน่ายกับมันมากแล้ว 더 이상 육신의 생각을 따라가면 내가 우리 딸들 다 죽겠구나. ถ้าฉันติดตามความคิดทางเนื้อหนังไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกๆจะต้องตายทั้งหมด 그런 생각을 할 줄 알았어야 되는데 เขาน่าจะต้องคิดอย่างนี้เป็นค 그런 รับ 생각을 전혀 못하는 거라. แต่กลับคิดไม่ได้เลยครับ 여전히 굴 속에 가면 안전하대요. ยังคิดว่ายังไงครับ เข้าไปในถ้ำแล้วจะปลอดภัย 지금 왜 아내가 죽습니까? ตอนนี้ภรรยาตายเพราะอะไรครับ 하나님 말씀을 버렸잖아요. เพราะทิ้งพระคำของพระเจ้าครับ 뒤를 쳐다보지 말고 머물러두지 말고 빨리 달려가라고 천사가 말했는데 ทูตสวรรค์ได้พูดว่าอย่าเหลียวหลังมองให้เดินไปข้างหน้าอย่าหยุดด้วย 그 말 버려버리고 แต่ทิ้งคำนั้น 자기 생각대로 가잖아요. และไปตามความคิดของตัวเองครับ 자, 여기 이 31절에서 ในข้อที่ 31 นี้ครับ 진짜 하나님이 경고하셨는데 ทั้งที่พระเจ้าเตือนแล้วครับ 야, 네 아내가 왜 죽었어? นี่เธอภรรยาเธอตายเพราะอะไรล่ะ 생각대로 가서 죽었잖아. ไปตามความคิดก็เลยตาย 그런데도 너 또 굴로 가는 거야? แต่เธอก็ยังไปในถ้ำอีกเหรอ 만약에 진짜 하나님의 종이 있었다면 ถ้ามีทูตถ้ามีผู้รับใช้ของพระเจ้าจริง 또 책망을 했을 텐데 ๆ ก็คงตักเตือนครับ 지금 노색에는 하나님 종이 있습니까? แต่ตอนนี้โลดมีผู้รับใช้ของพระเจ้าไหมครับ 없어요. ไม่มีครับ 그게 잘못됐다고 얘기해주는 사람도 없어요. ไม่มีคนที่จะมาบอกว่ามันผิดครับ 여러분 여기 교회 안에 있으면서 ทุกท่านอยู่ในคริสตจักร 잘못됐다고 하는 거 การที่บอกว่าสิ่งนั้นมันผิดนะ 미안한 얘기인데 ผมขอโทษต้องพูดอย่างนี้นะครับ 내가 이런 얘기하면 좀 낯장이 안 좋아할 것 같은데 ถ้าผมพูดอย่างนี้ไปนัดจังคงจะไม่ชอบนะครับ 낯장 아버지가 왜 교회 나오다가 안 나온 줄 압니까? ทำไมคุณพ่อนัดจังจากที่มาโบสถ์แล้วไม่มาโบสถ์รู้ไหมครับ 우리가 이쪽 교회로 이렇게 이사 오면서 ตอนที่เราย้ายมาโบสถ์ที่รังสิต 낯장 아버지가 나프라우 교회에서 살았는 거예요. คือคุณพ่อของนัดจังอาศัยที่โบสถ์ลาดพร้าวครับ 낯장 아버지가 이제 막 구원을 받고 ตอนนั้นคุณพ่อนัดจังเพิ่งได้รับการชำระบาป 그래서 ใหม่ 야 낯장 아버지가 그 나프라우 교회 있으면 좋겠다. ๆผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อถ้าคุณพ่อนัดจังอาศัยที่โบสถ์ลาดพร้าวคงจะดี 그래서 그 낯장 아버지를 그 나프라우 교회에 있게 했어요. ก็เลยให้คุณพ่อนัดจังอาศัยที่โบสถ์ลาดพร้าวครับ 그럼 진짜 감사한 일이잖아요. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณครับ 내가 한 몇 개월 후에 แล้วหลังจากนั้นหลายเดือนเลยครับ 나프라우 교회를 갔는데 ผมไปที่โบสถ์ลาดพร้าว 마당에 풀이 꽉 자라난 거예요. ตรงที่ลานโบสถ์เนี่ยคือพวกหญ้าพวกอะไรมันขึ้นเต็มเลยครับ 막 그리고 막 쓰레기가 여기저기 그냥 널려 있는 거예요. แล้วขยะเนี่ยเต็มอยู่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ 내가 낯장 아버지한테 ผมก็เลยบอกกับคุณพ่อนัดจังครับ 아이고 낯장 아버지 여기 하루 종일 계시는데 นี่คุณพ่อนัดจังคุณพ่อนัดจังก็อยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ใช่หรอครับ 풀 좀 뽑고 ถ้าจะถอนหญ้าสักนิดนึง 청소 좀 하고 계시죠. แล้วก็ทำความสะอาดแล้วอยู่แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ 그 얘기했는데 พูดอย่างนี้ไป 네가 뭔데? เธอเป็นใคร 네가 나보다도 어린 것이. เธอก็เด็กกว่าฉัน 이거 알아 저거 알아. มาบอกให้ฉันทำโน่นทำนี่ 나 옛날에 누군 줄 알아? แต่ก่อนฉันเป็นใครรู้ไหม 센트럴 부작관이었어. เป็นผู้จัดการในเซ็นทรัลนะ 이거 저거 시키기만 했지. เคยสั่งโน่นนี่นั่นกับคนอื่นมาตลอด 근데 교회 와가지고 แต่พอเข้ามาในคริสตจักร 뭐 이거 알아 저거 알아. แล้วมาให้ฉันทำอันโน้นอันนี้เหรอ 그것 때문에 เพราะสิ่งนั้นครับ 교회 안 나오신 거라. ไม่มาโบสถ์เลยครับ 내가 진짜 안타까운 거예요. ผมก็รู้สึกเจ็บปวดมากครับ 아유 목사님
내가 진짜 너무 어립니다. อ๋ออาจารย์ฉันนี่มันเด็ก 아, จริง 내가 마음 바꾸겠습니다. ๆเดี๋ยวฉันจะกลับใจ 아이 운동 삼아서 청소도 하고 เดี๋ยวฉันคิดว่าออกกำลังกายก็ได้ทำความสะอาด 풀도 뽑고 และถอนหญ้า 아이 그렇게 살아셨다면 ถ้าเขาอาศัยแบบนี้ 지금도 살아 계실 텐데 ตอนนี้ท่านก็คงยังมีชีวิตอยู่ 내가 너무 안타까운 거예요. ผมก็รู้สึกเสียดายและเจ็บ 내가 ปวด 좀 มากครับ 슬픈 거예요. คือผมรู้สึกเศร้าครับ 왜 이렇게 일찍 돌아가십니까? ทำไมต้องเสียไปเร็วขนาดนี้ 나는 슬픈 거예요. ผมรู้สึกเศร้าครับ 더 살 수 있는 사람이 คนที่สามารถมีชีวิตได้ยาวกว่านี้ 뭐 하나 듣기 싫습니까? แต่ไม่จะฟังอะไรอย่างหนึ่งครับ 아니 내가 청소나 해야 되겠습니까? ฉันต้องมาทำความสะอาดหรือไง 아니 내가 여기 와서 풀이나 뽑아야 ฉันต้องมา 되겠습니까? ที่นี่แล้วมาถอนหญ้าเนี่ยนะ 아니 거기 하루 종일 아무 일도 안 하니까 คืออยู่ทั้งวันแล้วไม่ได้ทำอะไรครับ 아니 풀 뽑으라고 하는 게 뭐가 그게 마음 상할 และ 일이겠습니까? การที่บอกให้ถอนหญ้ามันเป็นสิ่งที่มันต้องมาเสียใจหรือมันต้องรู้สึกไม่ดีหรอกครับ 운동 삼아서 풀 뽑으면 될 걸. แค่คิดว่าออกกำลังกายแล้วถอนหญ้านิดหนึ่ง 그거 하기 싫은 거예요. แต่อันนั้นไม่อยากจะทำครับ 그게 악하다는 마음이 별로 안 드는 거예요. และจะไม่ค่อยมีใจว่าสิ่งนั้นมันชั่วร้ายครับ 자, 그게 뭐와 같아요? นั่นเป็นเหมือนอะไรครับ 노시 술을 먹어가지고 โลดดื่มเหล้าครับ 딸들이 와서 간음을 해도 แล้วต่อให้พวกลูกๆมาข่ม 지금 ขืน 간음 당한 줄을 모르는 แต่ 거라. ไม่รู้ตัวเองกำลังถูกข่มขืนอยู่ครับ 사단이 우리에게 어떤 마음을 줍니까? มารใส่จิตใจอะไรเข้าไปในจิตใจของเราครับ 넌 옛날 푸작간이었잖아. แต่ก่อนเธอเป็นผู้จัดการนี่ 네가 그런 소리나 듣고 살아야 돼? เธอต้องมาฟังอะไรแบบนี้แล้วใช้ชีวิตเหรอ 에이, 나 그런 소리 듣기 싫어. โอ้ยฉันไม่อยากฟัง 나 그런 교회 나가기 싫어. ฉันไม่อยากจะไปโบสถ์แล้ว 사단이 우리를 자꾸 속이는 거라. มารจะหลอกเราเรื่อยๆครับ 아니 교회 와가지고 청소나 해야 되겠어. ต้องมาโบสถ์แล้วมาทำความสะอาดเนี่ยนะ 그 원망이 마음에 들어오면서 เมื่อตอนที่มีความไม่พอใจเข้ามาใน 아이 จิต 나 ใจ 교회에서 살기 싫어. ฉันไม่อยากจะอาศัยในโบสถ์แล้ว 그 생각을 받아들이는 순간이요. และเมื่อตอนที่รับความคิดนี้ไป 반드시 죽습니다. จะตายอย่างแน่นอน 육신을 편하게 살고 싶어하는 사람 คนที่อยากจะให้ร่างกายใช้ชีวิตอย่างสบาย 오래 못 삽니다. จะอยู่ได้ไม่นานครับ 여러분 이런 걸 마음의 교훈으로 좀 삼아 주십시오. อยากให้ทุกท่านเก็บสิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนครับ 나는 เป็นบทเรียน 다시 얘기하는데 ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง 나짱 아버님이 더 오래오래 살기를 바랬습니다. ผมจริงๆ ผมต้องการที่ให้คุณพ่อนะจังมีชีวิตยาวกว่านี้ครับ 근데 자꾸 간섭받는 거 싫어하는 거라. แต่เขาไม่ชอบถูกก้าวไก่เรื่อยๆครับ 내가 몇 번이나 나짱한테 ผมบอกกับนักจังหลายครั้งเลย 난 아빠 존경하고 사랑한다. ผมเนี่ยนับถือคุณพ่อและรักคุณพ่อ 나 นะ 미워하는 마음 절대 ผม 없다. ไม่ได้มีจิตใจที่เกลียดเลยสักนิด 오해하지 말고 อย่าเข้าใจผิด 교회 나와라. และให้เขามาโบสถ์ดีกว่า 아빠가 오랫동안 센트럴 푸작간 한 그게 그대로 남아 있어요. คือที่คุณพ่อเคยเป็นผู้จัดการที่เซ็นทรัลเนี่ยมันหลง 센트럴 나는 그래도 센트럴 백화점 푸작간이야. มานานเนี่ยมันหลงเหลืออยู่ครับอย่างน้อยฉันก็เป็นผู้จัดการในเซ็นทรัลนะ 그 마음이요. จิตใจนั้น 사람을 죽입니다. มันได้ฆ่าคนครับ 오래 좀 살 수 있는데 จริงๆสามารถใช้ชีวิตยืนยาวได้ครับ 자, 내가 오늘 지금 무슨 얘기를 하고 있습니까? วันนี้ตอนนี้ผมกำลังพูดอะไรอยู่ครับ 간음한 게 악합니까? ที่ล่วงโปรยนี้คือชั่วร้ายเหรอครับ 살인한 게 악합니까? ที่ฆ่าคนคือชั่วร้ายเหรอครับ 이런 것들은 인간에게 죄를 범하는 겁니다. สิ่งเหล่านี้คือการกระทำบาปต่อหน้ามนุษย์ครับ 그건 진짜 하나님 앞에 악하다고 말할 수 없습니다. สิ่งนั้นไม่สามารถพูดได้ว่าชั่วร้ายต่อหน้าพระเจ้าครับ 하나님의 말씀을 버리고 ได้ทิ้งพระคำของพระเจ้า 계속 자기 육신의 생각을 따라 살잖아요. และใช้ชีวิตตามความคิดด้านเนื้อหนังเรื่อยๆของตัว 그게 เอง 얼마나 악하고 더러운지를 노시 깨달았습니까? แต่โลกรู้สึกตัวไหมเขาสิ่งนั้นมันสกปรกและชั่วร้ายมากครับ 내가 진짜 그 나짱 아버지한테 얘기하고 싶은 말이 그런 말이었는데 คือคำที่ผมจะพูดกับคุณพ่อนัก 내가 จังมากคือ 이걸 คำเหล่านี้ครับ 얘기하기가 무척 어려운 거예요. แต่มันยากมากที่ผมจะพูดคำเหล่านี้ไปครับ 진짜 더러운 것은
จริงๆสิ่งที่โสโครกจริง 간음한 게 더러운 게 아닙니다. ๆการล่วงโปรยนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่โสโครก 사람을 죽인 게 더러운 게 아닙니다. การฆ่าคนไม่ใช่สิ่งที่โสโครกครับ 조금 편하게 살고 싶은 마음, แต่จิตใจที่อยากจะใช้ชีวิตสบายขึ้นสักนิดหนึ่ง 쟁방받기 싫은 마음. จิตใจที่ไม่อยากจะถูกตักเตือน 지금 천사가 와가지고 ตอนนี้ทูตสวรรค์มา 살 길을 가르쳐 주잖아요. มาบอกหนทางที่เขาจะรอดได้ครับ 산으로 도망가십시오. หนีไปที่เขาโน้นนะครับ 빨리 도망가십시오. รีบหนีไป 뒤를 돌아볼 시간이 어디 ถ้ามีเว 있습니까? ลาเหลียวหลังมองที่ไหนล่ะครับ 근데 이걸 안 믿는 거라. แต่ไม่เชื่อครับ 에이 진짜 멸망 당하겠나? โอ้ยจะพินาศจริงเหรอ 육신의 편한 걸 위해서 사는 게 진짜 죽겠나? จะใช้ชีวิตตามความสบายของเนื้อหนังจะตายจริงเหรอ 간섭받기 싫어하는 그 마음, จิตใจที่ไม่อยากจะถูกก้าวก่าย 그게 진짜 악한가? มันชั่วร้ายจริงเหรอ 에이 이렇게 해서 살도 괜찮잖아. ใช้ชีวิตแบบนี้ไปไม่เห็นเป็นไรเลย 나는 분명히 아는 것은요. แต่สิ่งที่ผมรู้อย่างชัดเจนก็คือ 애기 왜 도망간 줄 압니까? เอกหนีไปเพราะอะไรรู้ไหมครับ 지 죄가 다 드러날까봐. กลัวบาปของตัวเองจะปรากฏออกมาทั้งหมด 자기가 넝카이에서 어떻게 간음하고 사는 거 ที่เขาใช้ชีวิตที่หนองคายและใช้ชีวิตล่วงประเวณียังไง 다 드러나면 กลัวว่ามันจะปรากฏออกมาครับ 이제 창피할 것 같은 생각. และก็เลยรู้สึกอายครับ 그런 거 듣기 싫은 거예요. ไม่อยากจะฟังคำเหล่านี้ครับ 이게 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 영혼에 관심 없고 ไม่สนใจจิตวิญญาณ 육신 편하게만 살고 싶은 그 마음 하나. มีแต่จิตใจเดียวครับคืออยากจะให้ชีวิตร่างกายเนี่ยมันสบาย 내가 가만히 생각해봤어. ผมลองนั่งคิดดูดีๆครับ 뚜가 왜 도망가나? ตู่หนีไปเพราะอะไร 손밭이 왜 도망가나? สมบัติหนีไปเพราะอะไร 단 한 가지예요. มีแค่อย่างเดียวครับ 간섭받기 싫고요. ไม่อยากจะถูกก้าวกาย 그냥 내 편한 대로 살고 싶은 거예요. แค่อยากจะใช้ชีวิตตามความสบายของตัวเอง 육신 ครับ 편한 대로 살고 싶은 거예요. อยากจะใช้ชีวิตตามความสบายของเนื้อหนังครับ 뭘 안 믿습니까? ไม่เชื่ออะไรครับ 육신대로 살면 반드시 죽는다. ถ้าใช้ชีวิตตามเนื้อหนังจะตายแน่ 그걸 안 믿는 거. ที่ไม่เชื่อสิ่งนี้ 그건 살인한 것보다 더 악한 겁니다. สิ่งนี้มันชั่วร้ายยิ่งกว่าฆ่าคนครับ 많은 사람들이 진짜 악이 뭔지를 잘 모르는 คน 거라. มากมายไม่รู้ว่าความชั่วจริง ๆ คืออะไรครับ 결국에는 사울도 왜 버림을 당합니까? ผลสุดท้ายแล้วทำไมซาอูลถึงถูกทิ้งล่ะครับ 자기 생각을 믿는 거라. เพราะเชื่อความคิดของตัวเองครับ 사무엘이 말했습니다. ซามูเอลได้พูดครับ 아말렉 다 진멸해라. ให้ทำลายอามาเลกทั้งหมด 근데 진멸 안 해요. แต่ไม่ทำลายครับ 양, 염소 남겨놔요. เหลือ 양, แพะ 소 이렇게 남겨놔요. แกะวัวไว้ครับ 왜? เพราะอะไรครับ 하나님께 제사 드리려고 그래요. จะเอาไปถวายกับพระเจ้าครับ 자기 생각을 믿지. เชื่อความคิดของตัวเองครับ 그것이 하나님을 버렸잖아요. แต่นั่นได้ทำให้ทิ้งพระเจ้าครับ 하나님의 말씀을 먼저 버렸잖아요. ได้ทิ้งพระคำของพระเจ้าก่อนครับ 그게 얼마나 악한지를 사울은 못 깨달았어요. แต่ซาอูลไม่รู้ว่าสิ่งนั้นชั่วร้ายมากขนาดไหนครับ 지금 롯도 뭘 못 깨달았습니까? ตอนนี้โลดเองก็ไม่รู้อะไรครับ 육신대로 살고 있는 자기가 얼마나 악한지를 전혀 모르는 거라요. ตัวเองที่ใช้ชีวิตตามเนื้อหนังมันชั่วร้ายขนาดไหน 분명히 성경은 말했습니다. พระคัมภีร์ได้พูดอย่างชัดเจนครับ 육신대로 살면 반드시 죽는다. ถ้าใช้ชีวิตตามเนื้อหนังจะตาย 롯이 왜 소알에 갔습니까? ทำไมโลดถึงไปที่โสอาครับ 왜 굴 속으로 돌아갔습니까? ทำไมถึงเข้าไปในถ้ำครับ 자기가 봤을 때 그곳이 안전하다고 생각했는 거라. เพราะเมื่อตอนที่เขามองเขาคิดว่าที่นั่นปลอดภัยครับ 안전하다고 생각하는 그것이 ที่เขาคิดว่าปลอดภัย 자기가 간음당하는 일이 돼버렸잖아요. มันกลับกลายเป็นว่าทำให้เขาถูกล่วงโปรยหนีครับ 왜 소알에 아니 굴 속으로 들어갔습니까? ทำไมถึงเข้าไปในถ้ำครับ 거기 가면 안전하다고 생각했는데 เพราะคิดว่าถ้าเข้าไปในนั้นแล้วจะปลอดภัย 굴 속에 들어간 그것이 자기가 간음을 당하게 되는 계기가 된 거예요. แต่เพราะที่เขาเข้าไปในถ้ำทำให้เขาต้องถูกล่วงโปรยหนีครับ 우리 인간이 มนุษย์เรา 편한 것만 쫓아갑니다. จะตามแต่ความสบายครับ 혼자 살아면 편하죠. ใช้ชีวิตคนเดียวก็สบายครับ 교회 안 나오면 편하죠. ไม่มาโบสถ์ก็สบาย 그것이 자기를 죽인다고 믿지 않습니다. แต่ไม่เชื่อว่าสิ่งนั้นจะฆ่าตัวเองครับ 다시 정리합니다. จะสรุปนะครับ 뭐가 진짜 악한 겁니까? อะไรครับที่ชั่วร้ายจริงๆครับ 간음한 게 악한 겁니까? ที่ล่วงโปรยหนีคือชั่วร้ายเหรอครับ 사람을 죽인 게 악한 겁니까? ที่ฆ่าคนคือชั่วร้ายเหรอครับ 아닙니다. ไม่ใช่ครับ 자기 생각을 따라가는 거.
ตามความคิดของตัวเอง 좀 편하게 살고 싶은 마음. จิตใจที่อยากจะใช้ชีวิตสบายขึ้นนิดหนึ่ง 그것이 결국에 하나님을 버린 겁니다. สิ่งนั้นสุดท้ายทำให้ทิ้งพระเจ้าครับ 그걸 진짜 정확히 깨달았다면 ถ้าได้เข้าใจสิ่งนี้อย่างชัดเจน 아브라함에 가가지고 ก็จะไปหาอับราฮัม 믿음을 노시 배웠다면 แล้วถ้าโลดได้ไปเรียนรู้ความ 늦지 않았어요. มันยังไม่สายเกินไปครับ 왜 하나님이 소돔을 다 태워버렸습니까? ทำไมพระเจ้าถึงเผาเมืองโสโดมทั้งหมดล่ะครับ 노세의 영혼을 그렇게 사랑했다는 거예요. เพราะรักจิตวิญญาณของโลดมากๆครับ 소돔성에 있는 사람을 다 태워서라도 ต่อให้ต้องเผาคนในเมืองโสโดมทั้งหมด 너에게 믿음을 가르쳐주고 싶다. ฉันอยากจะสอนความเชื่อกับเธอนะโลด 소돔의 모든 사람보다 네 영혼 하나가 더 중요하다. จิตวิญญาณของเธอคนหนึ่งสำคัญยิ่งกว่าคนในเมืองโสโดมทั้งหมด 그 하나님의 마음을 노시 발견했습니까? แล้วโลดได้ค้นพบจิตใจของพระเจ้านี้ไหมค 그 รับ 하나님의 마음을 발견했다면 ถ้าได้ค้นพบจิตใจของพระเจ้านี้ 얼마나 감사했겠습니까? จะรู้สึกขอบคุณมากขนาดไหนครับ 감사한 마음이 그 마음에 가득했다면 ถ้ามีจิตใจที่ขอบคุณเต็มอยู่ในใจ 음탕한 마음이 그 마음에 자리 잡을 수가 없을 것입니다. จิตใจที่ลามกคงไม่สามารถจับจองที่ในใจของเขาได้ครับ 노세 마음에 감사한 마음이 가득했다면 ถ้าในใจของโลดเต็มไปด้วยความขอบคุณ 딸들이 음탕한 마음의 생각에 끌려갔겠습니까? ลูกสาวจะถูกความลามกความคิดลามกลากไปไหม 자기 아빠를 가늠할 생각을 했겠습니까? จะคิดที่จะล่วงประเวณีกับพ่อไหมครับ 왜 딸들이 아빠를 ทำไม 가늠합니까? ลูกสาวถึงล่วงประเวณีคุณพ่อล่ะครับ 왜 지금 롯은 그렇게 가늠을 당해야만 했습니까? ทำไมโลดจะต้องถูกล่วงประเวณีแบบนี้ล่ะครับ 롯의 마음에 ในจิตใจของโลด 아브라함에 대한 감사한 마음이 하나도 없는 거예요. ไม่มีความขอบคุณกับอับราฮัมเลยครับ 육신이 편한 곳만 살고 싶은 생각 속에 롯이 가득하니까 โลดมีแต่ความคิดว่าจะใช้ชีวิตให้สบายทางเนื้อหนังยังไงดี 딸들도 뭘 배웠어요? ลูกสาวก็เรียนรู้อะไรครับ 아빠한테 그 가늠하는 거 자기 생각 따라 육신 편하게 사는 거 그것 배우니까 เรียนรู้การใช้ชีวิตตามความสบายของเนื้อหนังจากพ่อครับ 딸이 กับคุณ 자기를 พ่อ 가늠하지 ลูกสาวก็เลยมาล่วงประเวณีตัวเองครับ 자기가 진짜 감사한 마음을 딸한테 가르쳤다면 ถ้าเขาได้สอนความขอบคุณกับลูกสาว 어떻게 딸이 자기를 가늠할 수 있겠습니까? ลูกสาวจะมาล่วงประเวณีตัวเองได้ยังไงครับ 야, 이 성경은 너무 놀라운 것입니다. พระคัมภีร์เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากครับ 여러분이 지금 창세기 19장을 정확히 여러분 마음에 새겨 놓는다면 ถ้าทุกท่านได้จารึกพระคำปฐมกาลบทที่ 19 นี้ไว้ในจิตใจของทุกท่านไว้อย่างดี 여러분 마음에 감사한 마음이 가득 찰 ใน 것입니다. จิตใจของทุกท่านจะเต็มไปด้วยความขอบคุณครับ 자, 김기성 목사님은 왜 교회 안에 지금 목사가 돼 있습니까? อย่างอาจารย์คิมกีซองทำไมถึงเป็นผู้รับใช้อยู่ในคริสตจักรเราล่ะครับ 나 같은 사람을 화장실 청소를 시키다니 ให้คนอย่างฉันได้มาทำความสะอาดในห้องน้ำเหรอเนี่ย 너무 감사한 거예요. รู้สึกขอบคุณมากเลย 감사한 마음이 가득하니까 เมื่อเต็มไปด้วยความขอบคุณ 그 믿음대로 ตามความเชื่อของเขา 목사가 지금 돼 있어요. ตอนนี้กลายเป็นผู้เผยแพร่ 근데 자기를 인도했던 그 사람 แต่คนที่มาจุงนำเขา 진짜 사람을 그렇게 많이 죽였는데도 ทั้งที่ฆ่าคนไปมากมายขนาดนี้ 교회에서 그를 영접해가지고 ทางโบสถ์ต้อนรับเขา 아 그래 형제 교회에서 살아. โอเคบอเดอร์อาศัยในโบสถ์นะ 그래 교회에서 사는 동안 ในช่วงเวลาที่อาศัยในคริสตจัก 하루 ร 종일 성경만 볼 수 없잖아. จะอ่านพระคัมภีร์ทั้งวันมันก็ไม่ได้ 운동삼아 청소도 하고 ก็คิดว่าเป็นการออกกำลังกายและการทำความสะอาด 뭐 화장실 청소도 좀 해. บ้างแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำบ้างนะ 그런 말을 무시한다고 생각했는 거라. คิดว่าคำเหล่านี้กำลังดูหมิ่นตัวเอง 내가 교도소 나오니까 이런 거나 시키죠? พอฉันออกมาจากเรือนจำก็เลยมาสั่งฉันอะไรแบบนี้ใช่ไหม 나를 살인자라고 무시하는 거죠? กำลังดูหมิ่นว่าฉันเป็นฆาตกรใช่ไหม 그 생각을 믿는 거라. เชื่อความคิดนี้ครับ 그 생각이 진짜 더러운데 ความคิดนี้จริงๆโสโปรกมาก 아니, ครับ 그 생각을 품고 살으니까 แต่พอเก็บความคิดนี้แล้วใช้ชีวิต 원망밖에 없고 ก็เลยมีแค่คำบ่น 두려움밖에 없는 거예요. มีแค่ความกลัวครับ 지금 롯도 왜 소알에 들어가가지고 두려워합니까? ตอนนี้โลดเองทำไมเข้าไปในโซอาและกลัวล่ะครับ 마음에 감사한 마음이 하나도 없는 거라. ไม่มีจิตใจที่ขอบคุณแม้แต่นิดเดียวครับ
왜 우리 아내가 죽어야 돼? ทำไมภรรยาของฉันต้องตาย 하나님이 나를 미워한 거 아니야? พระเจ้าเกลียดฉันหรือเปล่า 하나님이 나를 버린 거 พระเจ้า 아니야? ทิ้งฉันไปแล้วหรือเปล่า 생각 속에 살았지. ใช้ชีวิตในความคิดครับ 야, 하나님이 나를 진짜 사랑했구나. โอ้ยพระเจ้ารักฉันจริง ๆด้วย 나도 그 소돔성에 그때 불타서 죽어야 되는데 จริงๆฉันเองก็ต้องไม่ตายในเมืองโสโดมนั้น 하나님이 나를 사랑하는 그것을 가르쳐 주기 위해서 แต่พระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะสอนว่าพระเจ้ารักฉัน 소돔성 사람을 다 죽여가면서 อุตส่าห์ได้ฆ่าคนเมืองโสโดมทั้งหมด 다 불태워가면서 เผาที่นั่นทั้งหมด 나를 사랑하는 걸 하나님 พระ 보여줬구나. เจ้ากำลังให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยรักฉัน 그 하나님이 마음에 가득했다면 ถ้าพระเจ้านี้เต็มอยู่ในใจ 소알성에 갔겠습니까? จะไปที่เมืองโสอาไหมครับ 굴 속에 들어갔겠습니까? จะเข้าไปในถ้ำไหมครับ 굴 속에 들어갔다는 것은 ที่เข้าไปในถ้ 여전히 자기 생각 믿고 그렇게 그 속으로 들어가는 거라. ำคือยังเชื่อความคิดของตัวเองแล้วเข้าไปในนั้นอยู่ครับ 자기 생각이 옳다고만 계속 믿는 거지. เชื่อแต่ว่าความคิดของตัวเองถูกต้องครับ 그것이 자기를 고통스럽게 더럽게 한다는 마음이 전혀 없으니까 แต่จะไม่มีใจว่าสิ่งนั้นกำลังทำให้ตัวเองทุกข์ทรมาน 그걸 버린 적이 없어요. ก็เลยไม่เคยทิ้งสิ่งนั้นครับ 여러분들이 이런 성경을 보면서 เมื่อตอนที่ทุกท่านได้อ่าน 하나님의 마음을 조금씩 느껴보기를 바랍니다. ได้เห็นพระคำเหล่านี้อยากจะให้ได้รู้สึกถึงจิตใจของพระเจ้าสักนิดหนึ่งครับ 오늘 말씀 여기까지 하겠습니다. พระคำในวันนี้ก็ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. จากที่ฐานร่วมกันนะครับ 많은 사람들이 무엇이 악한지를 잘 구분을 못합니다. คนมากมายแยกแยะไม่ค่อยออกว่าอะไรคือสิ่งที่ชั่วร้าย 간음, 살인 뭐 이런 건 악하다고 생각은 하는데 คิดว่าการล่วงประเวณีฆ่าคนชั่วร้าย 자기 육신의 편한 것을 위해서 사는 거, แต่การใช้ชีวิตไปตามความสบายของเนื้อหนัง 하나님의 말씀을 쉽게 버리고 การทิ้งพระคำของพระเจ้าไปอย่างง่าย 자기가 봤을 때 안전한 곳을 향해서 가는 그거, ๆและที่ตัวเองมองว่ากำลังไปทางสบายนี้ 그게 ทางปลอด 얼마나 ภัยนี้ 더럽고 악한지를 하나님이 지금 이 말씀을 통해서 보여주고 พระ 있습니다. เจ้ากำลังให้เห็นโดยผ่านทางพระคำว่าสิ่งนั้นชั่วร้ายมากขนาดไหน 많은 사람들은 그 하나님의 마음을 정확히 모르기 แต่ 때문에 เพราะคนมากมายไม่รู้ใจของพระเจ้านี้อย่างชัดเจน 여전히 육신이 편하고 사람들한테 인정받고 높임받는 것만 좋아합니다. ก็เลยชอบแต่ทางที่เนื้อหนังสบายและการได้รับการยอมรับจากผู้คนครับ 그러나 진짜 하나님의 마음을 좀 แต่ 안다면 ถ้ารู้ใจของพระเจ้าสักนิดหนึ่ง 그 마음, 그 육신의 생각을 빨리 버리고 ก็จะรีบทิ้งความคิดทางเนื้อหนังนี้เร็ว 하나님을 향해서 달려갈 것입니다. ๆและคงจะวิ่งไปหาพระเจ้า 자, 그런 마음들이 없는 걸 보면 참 안타깝습니다. แต่เมื่อตอนที่ได้เห็นว่าไม่ได้มีจิตใจแบบนี้ก็รู้สึก 그냥 เสียดายมากเลยครับ 육신의 그 편한 거 하나 때문에 영혼이 그렇게 메말라 죽어가고 있는데 ทั้งที่จิตวิญญาณกำลังเหี่ยวแห้งตายไปเพราะเนื้อหนังนี้ครับ 그걸 정확히 보는 사람들이 없습니다. แต่ไม่มีใครที่เห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจนเลยครับ 많은 사람들이 그런 하나님의 마음을 정확히 모르고 คนมากมายไม่รู้ใจของพระเจ้านี้ 생각대로 살아가는 경우가 너무나 แล้ว 많습니다. มีหลายครั้งมากครับที่ใช้ชีวิตไปตามความคิดของตัวเอง 이걸 ครับ 정확히 볼 수 있는 눈을 ขอ 띄워주시고 พระเจ้าทรงโปรดให้ตาที่จะมองเห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจนด้วย 하나님 นะครับ 말씀만 믿고 갈 수 있도록 축복해 주시기를 และ 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้เราได้เชื่อเพียงแค่พระคำของพระเจ้าด้วยเถิดครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณที่ได้พระคำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아. อาเมน